นะเป็นวันพระใหญ่พระหลวงเนาะนะครับเป็นวันศีลใหญ่เดือนดับนะครับ8เหนือนะครับแฮม15ค่ำเมื่อแต่เจ้าเวลา8:39 นาทีนะครับได้ทำพิธีบวงสรวงเสื้อวัดเสื้อวานะครับอดีตบุรพาจารย์นะแล้วก็ตลอดครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือตลอดจนถึงนะครับบรรพชนบรรพบุรุษนะแล้วก็นะครับบุรพกษัตราธิราชนะบุรพกษัตราธิราชที่ครองเมืองเชียงใหม่727 ปีมีพญามังรายมหาราชเป็นต้นแล้วก็เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่นะครับนับตั้งแต่พระราชากาวิระปฐมราชานะครับมาจนถึงนะครับเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งครองเมืองเชียงใหม่เป็นองค์สุดท้ายแถมด้วยพระราชยาเจ้าดารารัศมีคติยนารีเจื้องเจ้าในพระบาทสมเด็จนะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในยุคที่สยามนะได้บูรณาการเอาหัวเมืองตังเหนือเข้ารวมเป็นประเทศสยามนะครับเขาได้อัญเชิญท่านเหล่านั้นมาปัตตาอนุโมทนาตลอดจนถึงดวงวิญญาณของพระพาจารย์ตั้งแต่ครูบาปัญญาทโรนะครับซึ่งเป็นผู้สร้างวัดสันขยอมเมื่อปี 2300 นะครับกว่านะครับแล้วจะมาจนถึงนะครับท่านพระครูโอภาสวิหารกิจครูบาบุญเลิศสโพหรือว่าคำฟูนะครับอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายอดีตเจ้าอาวาสวัดสันขยอมจนถึงบรรดานะครับตุเจ้าพระนายที่ได้มรณภาพไปที่วัดสันขยอมของเขาพี่น้องศรัทธาที่มีคุณูปการได้บำรุงอุปถากวัดสันขยอมโดยดีเรื่อยมาเอาอัญเชิญนะครับมารับเครื่องสักการะไปเมื่อแต่เจ้านี้ใช้เวลาไป1 ชั่วโมงพอดีครับในการทำพิธีบวงสรวงแล้วก็มาไหว้ครูของท่านพระครูสถิตธุรธรจบกันเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ได้นำเอาเครื่องบวงสรวงเป็นผลไม้ต่างๆไปเป็นมงคลกับตัวเก่านะครับปิดไปเป็นที่เรียบร้อยกับเวลาวันนี้นะครับตั้งแต่ 16:09 นาทีนะครับหรือว่า 4 โมงแรงนะครับเราจะพร้อมกันตั้งขบวนรับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุต้อนรับคณะของแม่ชีพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสันขยอมหรือว่ารพสตบ้านสันขยอมเข้ามาสู่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดสันขยอมจากนั้นพระบรมสารีริกธาตุพระเนตรพระอุณาโลมก็จะได้มาประดิษฐ์ตั้งมั่นไว้บนศาลาปฏิบัติธรรมกับเมื่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วคณะสงฆ์คณะศรัทธานะครับคณะเจ้าภาพทุกท่านจะได้ร่วมกันคำว่าร่วมกันจะเริญหรือว่าสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเจริญพระพุทธมนต์แต่เจ้านี้เขาก็ได้ว่านะครับได้เจริญไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับได้ช่วยกันสวดนะครับสวดมนต์ก่อนที่เขาจะได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะเสื้อวัดเสื้อวาครับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับหลังจากวันนี้นะครับเมื่อเขาแห่มาเป็นที่เรียบร้อยได้นำพระบรมสารีริกธาตุพระเนตรพระอุณาโลมมาตั้งไว้บนศาลาปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการนะครับสวดมนต์ตึงพระสงฆ์องค์เจ้าตึงเจ้าบ้านตึงเจ้าภาพ
ช่วยกันเนอะนะครับใครมีหนังสือก็เอาหนังสือมาตวยนะครับเราจะสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรโดยจะเริ่มตั้งแต่บทคัดเลยนะครับบทคัดเลยอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคตโตตั้งแต่อันนั้นมาเลยนะครับบทคัดแล้วก็ขึ้นเอวัมเมเอาจนไปถึงพุทธจบนะครับสวรรค์ที่เรามี16ชั้น24ชั้นอะไรก็จะได้เจิญมาหมดเทวดาเกียมกองไว้เด้อเวลานะครับพระสงฆ์ข้าเจ้าคณะศรัทธาสวดภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตตวายนะขอฮืดได้ตีกองสัก20กว่าเตื้อนะครับสักอย่างน้อย16เตื้ออย่างน้อยก็มีกองมงเนอะมงนะครับได้ต้อนรับเทวบุตรเทวดาทั้งหลายนะครับตั้งแต่นะครับจตุมหาราชิกาเป็นต้นมาเนอะนะครับจนถึงจันนะครับอนิทกานะครับดังนั้นวันนี้จะช่วยกันเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับอันเป็นปฐมเทศนานะครับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันขออนุโมทนาสาธุการกับแม่สีนวลคันธรสหรือว่ายายนวลสันขยอมหมู่4ซอยไก่จนผ้าป่าสามัคคี300บารมีสาธุอนุโมทนา300นี้จะกลายเป็น300ล้านเป็นลำดับต่อไปอนุโมทนาสาธุเนอะวันนี้มีน้องๆพี่ๆทหารจากค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่33ค่ายกาวิละเนอะได้มาร่วมงานตัวขออนุโมทนาสาธุตัวนะครับกับก็เป็นอันเสร็จพิธีเนอะถ้าเราสวดมนต์เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับก็วันพรุ่งนี้ก็จะได้บวงสรวงพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุโดยเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันศรีเนาะเพิ่นจะมาทำตั้งแต่7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะพี่น้องเนอะมีการถ่ายทอดตั้งสถานีวิทยุขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับกับเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราสวดมนต์เรียบร้อยแล้วเพื่อให้มันครบทั้งหมดเราจะได้เจริญจิตภาวนานะครับกรวดน้ำหมายตาลวันทาหลวงวันทาน้อยเป็นอันเสร็จพิธีก็คงประมาณสัก6 โมงโดยประมาณน่าจะจบนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนอะนะครับตั้งแต่ก็คือวันที่7 มิถุนายน 2567ขึ้นเดือนใหม่นั่นก็คือเดือนเก้าเหนือขึ้น1 ค่ำเดือนเก้าเหนือขึ้น1 ค่ำเวลา8:09 นาทีจะได้บวงสรวงณศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเวลา9:39 นาทีจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลนะครับพระสงฆ์13 รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณาโลมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นก็จะได้กล่าวคำถวายครับจตุปัจจัยทายธรรมและก็ได้เรียนเชิญเจ้าภาพมาประเคนเครื่องทายทานพระสงฆ์ฮือปอนหมู่เฮาก็กรวดน้ำหมายตาลวันทาหลวงวันทาน้อยก็จะเป็นเซตพิธีนะครับปลายบปนะครับจากนั้นนะครับในวัน
ที่7 ถึง 9นะครับเวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนะครับจะมีพิธีบวชเนกขัมมะถืออุโบสถศีลนะครับอันนี้คือกิจกรรมนะที่จะเกิดขึ้นนะครับณวัดสันขยอมนะครับหรือว่าวัดศรีดอนใจในอดีตนะครับขออนุโมทนาสาธุการในเบื้องต้นกับเจ้าภาพเนอะเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงในวันพรุ่งนี้นะครับบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพคุณวิทูลคุณอรนุชเตรียมอ้ายอันนี้เปิ้นหัวหมู1 หัวนะครับแล้วก็ท่านพระครูวินัยธรนะครับอธิราชขันธิพโรอันนี้ก็หัวหมู1 หัวพวงมาลัย99 พวงนี่คุณพันเทพจีนาธีรโรจน์นะครับไก่5 ตัวท่านอาจารย์ไพรัตน์ประภัสโรนะครับสุราขาวแดงลำดวนคำแสนนะครับอนิลบดกิติยังกุลนะครับแล้วก็มีบุรี5 ซอง4 ซองนะครับวลัยพันธ์โยธาราชสับปะรดหรือว่ามะขนัดนะครับนายนิวัฒน์นางสมศรีตาเจริญน้ำเขียวน้ำแดง6 ขวดนะครับคุณยุพินเก่งกาจนะครับแล้วก็มะพร้าว10 ลูกร้านขายผลไม้หน้าวัดร้านขายดอกไม้ร้านขายดอกน้องโดนัทนะครับแล้วก็เงาะแหม10 กิโลนะครับ10 กิโลกรัมนะครับสุดสายเอี่ยมสะอาดนะครับส้มเขียวหวาน10 กิโลกรัมแม่หมวยร้านขายของหน้าวัดอ้อยควันนี่วันนี้มีกะอ้อยบะมีควันนะบะมีส้มอ้อยควันนะครับถ้าเป็นอ้อยส้มมันน่ากินเห็นหน่อยนะครับมันจะมีส้มของมันเนาะในเพื่อนอ้อยควันนะครับคุณนิกรทุงยูขนมจันอับเนี่ยเพื่อเขียนว่าขนมจันอับพี่เนาะนะครับคุณดัชนีฟาเทรเลนิโคนะครับข้าวต้มหัวงอกนี่ข้าวต้มเมืองเขาเนี่ยนะครับสุรีลำจวนขนุนซุกพิมพ์ทองไข่โตะไข่โตะนะครับแล้วก็ทุเรียนนะครับโอ้วันนี้มาหันนะทุเรียน 2-3 ลูกหายแซ่บมาเลยคุณทุเรียนนะครับมีคุณดลวีโยธาราชนะครับแล้วก็สับปะรดปอกแล้ว5 กิโลกรัมอันนี้แม่บัวหลวงเอี่ยมสะอาดคุณพองศรีจอมมูลแล้วก็กล้วยหอมแหม5 หวีคุณสุชาพัฒน์จิตเกษมแล้วก็กล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยไต้นะครับกล้วยที่มีวิตามินนักที่สุดนั่นก็คือเจ้าภาพคุณสายสมรพาใจอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงในวันพรุ่งนี้เนอะครับส่วนรายนามครับสำหรับรายนามเจ้าภาพสังฆทานในวันพรุ่งนี้เนอะกับขออนุโมทนากิจกรรมประกาศคือกับเจ้าภาพสังฆทานงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเนตรพระอุณโรมจิกโมลีวันที่7นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคืน2 ค่ำแม่นว่า นะครับเดือน9เหนือนะครับมีท่านพระอาจารย์ชัยนรงค์ชยมังคโลเป็นเจ้าภาพสลุงเงินนะครับจำนวนนะครับ 6,360 บาทคุณพ่ออนุสรณ์อยู่สุขคุณแม่พันนีอยู่สุข 5,000 บาทพ่อปั่นแม่นิดเสมอใจอันนี้เอาต้นผ้าป่ามาครับ 2,420 บาทคุณดัชนีฟาเทรลครับฟาเทียวเลนิโคนะครับ 2,000 บาทแม่สุพินศักดิ์รุ่งพงษากุลนะครับ 2,000 บาทคุณสุขเสถียรพยอมยง
คุณนงลักษ์มุกดา 2,000 บาทร้อยตำรวจเอกพิชัยไถจือนะคุณไถจือฟูปิงนะครับ 2,000 บาทแต่เจ้านี่เพิ่นก็เป็นเครื่องเจ้าภาพอัฐบริขารที่เฮานะครับวงสงฆ์หอเจ้าวัดเนอพระเทวทินพยทัตแต่เจ้านี่นะครับท่านร้อยตำรวจเอกพิชัยคุณไถจือฟูปิงนะครับคุณพ่อเชิดเกียรติคุณแม่จันฉายชัยมั่น 2,000 บาทคุณวลัยพันธ์โยธาราช 2,000 บาทคุณณปภาพิงขยางกูลนะครับ 2,000 บาทคุณพิมพ์ทองไคโตะ 2,000 บาทคุณสุดสายเอี่ยมสะอาด 2,000 บาทคุณบุญเลิศคุณคำมูลแสนคำ 2,000 บาทคุณวรนุชนะครับคุณมุนินและคุณวรนุชมุนินอันนี้เป็นแม่หลวงบ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10 2,000 บาทพ่อหลวงอินทร์แม่หลวงแสงจันทร์นะครับบุญธรรม 2,000 บาทคุณลำดวนคำแสน 2,000 บาทนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือว่าน้องแขกคำพกานะเนี่ยไผ่หูจักแขกคำพกาคนของว่านางแบกอยู่เป็นว่านะแต่ว่าเดี๋ยวขอสุมาไปกับน้องแขกเด้อครับลัคนาปันวิชัยหรือว่าคำพกาเป็นนามเขียนของเพิ่นนะครับคำพกาลัคนาปันวิชัยร่วมทำบุญทุกครั้งเลยครับแต่ผมได้มาอ่านนี่ก็จะมีน้องแขกเนี่ยทำบุญทุกครั้งเลยนะครับลัคนาปันวิชัย 2,000 บาทนะครับท่านอาจารย์วรรบอาจารย์ทัศนีพิพัฒน์สมุทรนะครับ 2,000 บาทคุณพรัญชัยชัยชนะพร้อมครอบครัวมิตรบริวารนะครับ 2,000 บาทคุณเกรียงศักดิ์นะครับคุณธัญนันท์คำฟู 2,000 บาทแล้วก็ร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์คุณประนอมพรหมสุวรรณดี 2,000 บาทคุณพ่อเชิงคุณทวีพรม่วงไหมนะครับ 2,000 บาทคุณกุสุมาสุกเกษม 2,000 บาทคุณจำรัดคุณเรือนมูลคันธรส 2,000 บาทคุณบุญเทียนจุฑาจันทร์ 2,000 บาทคุณสำรวมคุณสุนีแทนกลาง 1,000 บาทคุณพันเทพจินาธีรโรจน์ 1,000 บาทคุณอัมภัยหรือว่าคุณน้อยโยธาราช 1,000 บาทนางสาวกฤษณาพิงขยางกูล 1,000 บาทคุณประเสริฐคุณอัมพันธ์ดวงสร้อย 1,000 บาทคุณจันทร์ฟองโยธาราช 500 บาทพ่อสุชาติแม่สุพินปัญญาต่วนนะครับ 500 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยนะครับ 500 บาทนอกจากนั้นยังมีคุณจินตสุพางคุณสุริพรหวังทรัพย์ทวีอันนี้บุญอุทิศบุญกุศลให้กับยายสุดใจเฮงเจริญพงษ์และก็เจ้าภาพพรุเสียงคุณออนสิริพิมพ์วิชัยศรีคุณดัชนีฟาชิโอเลนิโคนะครับคุณบรรลือคุณนารีรัตน์นางสาวจุธามาศวงเรือนชื่อท่านใดตกหล่นไปก็นาน74อ่านมาครบทุกรายชื่อ35รายชื่อแต่อาจจะตกหล่นไปด้วยประการใดขอนะครับมาแจ้งคือกับเนอเอาจะได้กิจกรรมประกาศบอกคือกับเทวบุตรเทวดา16จันทร์ฟ้า15จันทร์ดิน14จันทร์บาดาลพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชคุดนาคน้ำปรมัยไอสวนแม่พระธรณีสรรพสัตตาใหญ่น้อยทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ได้มาเป็นสักขีพยานนะครับฮับน้ำหยาดหมายตาลของพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ฮับเป็นเจ้าภาพทุกอย่างเด้อ
กับบุญกุศลในครั้งนี้นอกจากเราจะได้ทำกันในวันนี้นะครับอุทิศบุญกุศลให้กับบุรพชนเนาะนะครับเทวบุตรเทวดาเสื้อวัดเสื้อวาอุทิศกุศลไว้ไปหน้าแล้วเรายังถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลครบรอบนะครับ72 พรรษา6 รอบในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีสี่สินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชนะครับสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐนะครับในโอกาสที่พระองค์ท่านนะครับเจริญพระชนมายุได้นะครับ6 รอบ72 ปีนะครับพร้อมกับด้วยนะครับพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนอะนะครับเขาจะได้อุทิศเป็นกุศลถวายเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านตุยนะครับดังนั้นขออนุโมทนาสาธุการกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับเฉพาะนะครับแม่ชีเนาะนะครับคุณแม่ชีนะครับแม่ชีของเราก็ชื่อเสียงโด่งดังนะครับวันนี้เราจะต้อนรับคณะนะครับของแม่ชีพจนาพรวิศีวรพัฒน์พร้อมกับคณะนะครับจะไปต้อนรับคณะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านสันขยอมเนอะนะครับสำหรับริ้วขบวนนะครับที่ต่างวัดได้จัดไว้เนอะนะครับริ้วขบวนหาตั้งตามนี้นะครับริ้วขบวนนะครับริ้วขบวนหรือว่ารูปแบบขบวนงานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณโรมพระพุทธสันสีสถิตพจนาพรนะครับในวันนี้นะครับเราตั้งขบวนกันนะครับอันดับที่1เป็นป้ายนำขบวน3 คนนะครับจากนักเรียนโรงเรียนบ้านวัดสันขยอมนะครับลำดับที่2นะครับขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสันกำแพงนะครับลำดับที่3ตุงจ้อจ้างนะครับ30 คนนะครับเนี่ยตุงจ้อจ้างนี่30 คนเนอะนักเรียนวัดสันขยอมนะครับลำดับที่4นะครับแม่บ้านและก็พี่น้องศรัทธาประชาชนลำดับที่5นะครับคณะจ้างฟ้อนลำดับที่6คณะกลองตึงนง6 คนนักเรียนจากโรงเรียนวัดสันขยอมลำดับที่7ข้าราชการนะครับลำดับที่8ศรัทธาที่นุ่งขาวห่มขาวเนาะที่นุ่งเสื้อขาวนะครับชุดขาวก็แล้วกันนะครับลำดับที่9คณะกลองสะบัดใจนกกิงกลานะครับจากโรงเรียนแม่สาลำดับที่10ขันดอกแล้วก็หมายว่าฟ้อนขันดอกฟ้อนทีนะครับนักเรียนโรงเรียนนะครับสันขยอมนะครับลำดับที่11ราชรถนะครับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุงามเนอะนะครับเปิ่นกล้าเอาไปแห่พระสารีริกธาตุตอนที่มานะครับพืชสวนโลกเมื่อกี่เดือนที่ผ่านมานี่ครับวันนี้มาอยู่ที่วัดสันขยอมเป็นที่เรียบร้อยละนะครับพี่น้องค่อยมาพอมากอยเนอะบางคนบางท่านสามารถไปพอที่พืชสวนโลกได้นะครับมาพอรถที่เพิ่นอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่มาที่นะครับสวนราชพฤกษ์เนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยนะครับมาที่วัดสันขยอมคือกันนี้แหละครับสวยสดงดงามเนอะอลังการงานสร้างนะครับวันนี้ได้มาอยู่ที่วัดสันขยอมเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นลำดับที่12นะครับก็จะเป็นกลองแต๊กกลองแต๊กเตรียมไว้เลยนะครับสุดท้ายปิดด้วยนะครับรถ
ประชาสัมพันธ์นะครับนี่คือริ้วขบวนหรือว่ารูปแบบขบวนงานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณาโลมพระพุทธสันสีนะครับสถิตพจนาภรณ์ณวัดสันขยอมในวันนี้ตอนนี้ก็ทีมงานทั้งหลายก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับหมู่เฮาก็เตรียมความพร้อมเนอะวันนี้ฝนฟ้าอากาศนะครับก็เป็นอกเป็นใจบ่ฮ้อนลำไปเนาะนะครับแล้วก็มีห่มเป็นเตื้อมีบดเป็นเตื้อสมัยเป็นละอ่อนนี่ว่าเฮาบนไปหรอบดถ้ามึงบ่บดกูบ่ฮึกินปากกดปากเกตบางคนถ้าฝนตกก็แค่คือแดดแถมเหมาะนะครับกระบนเป็นปากเกตนะครับนักเรียนสารศาสตร์นักเรียนสันกำแพงมาแล้วมากินข้าวตั้งในลูกเนอะเตรียมพร้อมแล้วมีถึงของข้าวของหวานโอ้มาเนอะโรงเรียนสารศาสตร์นักเรียนสันกำแพงนะครับเรียนเจอเลยเนอะอันนี้โรงเรียนสันกำแพงมาแล้วนะครับเรียนเชิญเข้ามากินข้าวกินปลานะลูกเนอะเอากำลังวังชาไว้ก่อนนะครับเปิ้นเตรียมไว้นะอาหารมีพร้อมซับเนอะอยู่ทางในเพ่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับไม่ต้องเอารถเข้ามาเนอะลูกเนอะ เดินเข้ามาก็ตัวเปล่าเอาต้องมาโตยกับปอละเรียนเจอเลยครับโรงเรียนสารศาสตร์นักเรียนจากโรงเรียนสารศาสตร์แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนสันกำแพงนะครับมาถึงแล้วขอเรียนเชิญรับประทานอาหารและพี่น้องสันหาวทุกคนเลยนะครับที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารไอติมก็ยังมีอยู่เนาะนะครับไอติมก็ยังมีอยู่เนอะเย็นๆนะครับดับกระหายคลายร้อนเรียนเชิญได้เนอะดังนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพลงทานตัวเนอะถ้าตุ๊ปี้ฟุกครูบาฟุกนะครับมีเจ้าภาพลงทานตัวก็เอามาฮื้อตัวเนอะนะครับเขาจะได้อนุโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพนะครับทุกภาคส่วนนะครับครับสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เราจะได้อาราธนานะครับมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจิกโมลีพระอุณาโลมพระเนตรณวัดสันขยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันศุกร์ที่7มิถุนายน2567เนอะนะครับเวลา9:59 นาทีประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกจำรัดทัตตศิริปรริยนธรรม7ประโยคเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุฮารีพูนชัยวรมหาวิหารในเมืองลำพูนนะครับขอขอบคุณนะครับท่านดร.นิตยาและดร.เอกพลพงษ์พิกุลนะครับจากโรงเรียนพงษ์พิกุลจังหวัดเชียงใหม่เขานี่นะครับร่วมทำบุญมาแหม100,000 บารมี100,000 บารมีนะครับขอขอบคุณอนุโมทนานะครับท่านดร.นิตยาดร.เอกพลพงษ์พิกุลคณะผู้บริหารและคณะครูจากโรงเรียนพงษ์พิกุลเชียงใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่100,000 บาท100,000 บารมีจะกลายเป็น1 ล้านบารมีเป็นต้นไปในภายภาคหน้าอนุโมทนากับดร.เอกพลพงษ์พิกุลดร.นิตยาพงษ์พิกุลจากโรงเรียนพงษ์พิกุลเชียงใหม่อำเภอสันทรายนะครับขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งครับดร.นิตยาดร.พงษ์พิกุลหล่อตลอดกาลนิตยาก็โสภาตลอดกาลนะครับงามสะพรั่งนะครับด้วยศีลด้วยธรรม
ด้วยบุญด้วยกุศลนะครับนอกจากมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนแล้วนะครับยังมีหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเข้าแต้นหลวงพระครูสถาพรพิพัฒน์นะครับอันนี้จากรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายเมืองขอนหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศรีละสังวรนี่ก็ร่วมทำบุญมา 40,000 กว่าบาทเนาะถ้าจำมาพิษนะรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูธรรมาภิรมย์วรธรรมาภิรมย์นะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเมืองยองนะครับวัดศรีบุญยูอันนี้ครูบาศรีบุญยูอายุ80 ป่ายนะครับหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีอายุมั่นขวัญยืนเนอะวันพรุ่งนี้จะมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ตัวนะครับจาก4เมืองยูเมืองยองลำปูนนะครับพระครูนะครับวีรศาสตร์ประพัฒน์อันนี้รองเจ้าคณะตำบลเมืองง่าวัดเมืองง่าเมืองยองลำปูนพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรวัดสันศรีนะครับท่านพระครูพิมลสุตากรเจ้าคณะตำบลสันทรายหลวงวัดปาลานพระครูสังฆบริหารธรรมนูญธรรมคุโนเจ้าวัดสันทรายหลวงพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์นะครับอันนี้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอแล้วเนาะอำเภอโดยสะเก็ดนะครับบ่ใช่เจ้าคณะตำบลแล้วเนอะเพิ่นเลื่อนเป็นเจ้าคณะอำเภอโดยสะเก็ดวัดป่าฝางนะรู้จักกันดีนะครับท่านพระครูจิตตภัทราพรอันนี้เพิ่นเป็นธรรมยุทธอยู่ที่โรงธรรมสามัคคีเป็นเจ้าคณะอำเภอสันกะแปงธรรมยุทธนะครับวัดร้องวัวแดงนะครับสันกำแพงเชียงใหม่พระครูวิสิทธธรรมากรนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสันกลางนะครับวัดศรีมารามสันกลางนะครับพระอาจารย์ชัยวิทย์ธรรมรโตอันนี้วัดธาตุตุ้มสันพเนตรนะครับพระครูสุวัฒน์นะครับชัยสถิตอันนี้เจ้าคณะตำบลอุโมงค์เขต2ใจสถานอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและก็พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับปรริยนธรรม5 ประโยคเจ้าอาวาสวัดหนองเจ็ดลินคำตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย15 รูปจะได้มาประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจิกโมลีพระอุณาโลมพระเนตรนะครับที่วัดสันขยอมในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญเนอะน้องนักเรียนจากทุกโรงเรียนนะครับที่มาถึงแล้วมารับประทานอาหารเนอะจะไม่แรงจะไม่ตอนเขากับหัวนะครับเรียนเจอเลยนะครับและพี่น้องศรัทธาหมู่เฮาตัวครับที่จะไปร่วมขบวนแห่เนี่ยนะครับเจิญเนอะเจิญร่วมรับประทานอาหารน้องๆทหารหารจากค่ายกาวิระมณฑลทหารบกที่33ค่ายกาวิระเนอะเชิญรับประทานอาหารด้วยท่านครูใหญ่พาไปกินข้าวเถอะเนอะนะครับน้องๆจะได้มีกำลังอกกำลังใจนะครับได้ช่วยทำงานนี่ก็ขออนุโมทนากับน้องๆทหารหารทุกท่านเลยนะครับนำโดยคุณครูเนาะเพิ่นได้นำน้องๆทหารมาร่วมงานมาช่วยงานถวายงานวัดสันขยอมต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่ก็คือกำหนดการรายชื่อนะครับทุกอย่างเนอะถ้าว่าครูบาฟุกมีรายชื่อเจ้าภาพโรงทานก็เอามาฮื้อป้อนหนาเนอะฮื้อไผ่เอามาฮื้อก็ได้นะครับที่บนศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่2เนอะวันนี้อยากคือพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านเนอะถ้าได้มาก็ยกมือไหว้ไปมือสาขออนุโมทนาในบุญกุศลที่นะครับแม่ชีพจนาพรวิศีวรพัฒน์พร้อมกับทีมญาติธรรมนะครับเปิ่นได้มาจากอำเภอเมืองลำพูนนะครับมาทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพ
พระเจ้าสันสีในวันนี้ที่วัดสันขยอมหมู่เฮาท่านทั้งหลายก็จะเป็นต้อนรับคณะของแม่ชีนะครับพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ด้วยกันไปกันหลายๆนะครับแล้วเขาจะได้แห่เข้ามาที่วัดสันขยอมแล้วเอามาตั้งประดิษฐานไว้บนศาลาปฏิบัติธรรมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะได้ไหว้พระนะครับแล้วก็สวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาแผ่กุศลวันทาน้อยวันทาหลวงวันทาน้อยคือจบสิ้นกราบราพระรัตนตรัยก็จะเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับวันนี้กับพี่น้องที่กายไปกายมาอยากจะร่วมทำบุญสุนทานโดยตามเจตนานะครับเอาหอนดร.นิตยาดร.นะครับที่เพิ่นทำบุญไว้นะครับ ซึ่ง100,000 บาทนี่ก็ต้องทำโดยก็ได้เนอะนะครับเอาตามเจตนาเอาตามกำลังนะครับตามกำลังศรัทธาเฮาเนอะนะครับตามเจตนาศรัทธาตามกำลังทรัพย์นะครับที่หาได้เนอะมาร่วมทำบุญกันนะครับตามเจตนาศรัทธาขออนุโมทนากับเจ้าภาพป่าสามัคคีโดยแต่ละต้นนะครับมาได้อ่านชื่อเสียงเรียงนามถ้ามีเนอะก็เอามาได้เนอะออกวิทยุไปนี่มันออกไปทั่วเลยนะครับสำหรับคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ในเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจหลวงพี่ที่มีแต่ให้มีแต่ให้ครับขออย่างได้อย่างเดียวนะครับแทบจะไม่มีการปฏิเสธเนอะผู้อำนวยการสถานีนามว่านะครับวิสุวัตวรกิจโจนะพี่น้องเขาแทบจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเป็นผู้อำนวยการแต่ทำงานปิดทองหลังพระนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนแต่ว่างานทุกงานถ้ารีเควสนะครับหรือว่าขอไปนี่หลวงพ่อไม่เคยขัดใจนะครับจะน้อยจะใหญ่ไปหมดแต่คืนก็ไปที่ตั้งพวกสันไปยางตั้งไม่แต่งเลยนะครับตั้งบ้านตั้งไม่แต่งเนาะที่ตู้เจ้าเปิ้นเป็นโรคฮิสโตรกไปตอนที่พิจารณาผ้าบางสกุลตอนนั้นนะครับแต่คืนนี้เปิ้นมีพิธีพุทธาภิเษกอบรมสมโภชเนี่ยแต่คืนนี้วัดฝ่ายหินก็ไปถ่ายทอดผมก็ฟังเปิ้นสวดมหาสมัยนะครับสวดมหาสมัยแล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรว่าจะฟังไปจนถึงนะครับถ้าชักขชูถ้าชักขสูตรมันบัดตามสกรรมมันรับเพียก่อนนะครับเปิดวิทยุมาสว่าแปลว่าเพิ่นเลิกถ่ายทอดแล้วแต่เรายังได้ฟังนะมหาสมัยตั้งแต่ทุลพังทัสนังยัสสะสัมพุทธัสสะอภินาโสโลกัมหิอันทะภูตัสมิงทุลละปุพาทะสัตถุโนเวนะครับมาจนถึงเอวเมสุตตังเนี่ยนะครับสักเกสุกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหินี่เราฟังแต่คืนนี้ม่วนนะครับแล้วก็สวดไปโดยนะครับฟังไปโดยแล้วก็นอนหลับไปโดยนะครับตื่นขึ้นมาก็ขึ้นจบรายการพอดีนะครับ ท่านด็อกเตอร์เอกพงศ์เปลี่ยนชื่อเป็นด็อกเตอร์เอกพลพงศ์พิกุลนะครับจากโรงเรียนพงศ์พิกุลสันทรายเนาะนะครับบัตรใจ100,000 บาทเนอะเป็น199,999 บาทก็คือ200,000นะครับอนุโมทนาสาธุกับท่านดร.เอกพลนะครับพงศ์พิกุลกับท่านดร.นิตยาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเฮาหมู่10เนอะเอาต้นพระป่ามาเนาะรวมได้ 9,220 บาท 9,220 บาทสาธุอนุโมทนานะครับ
แล้วก็ยังมีคุณสีทรคุณแสงล่าทุงยูเนาะพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญนะครับแถม500 บารมีขออนุโมทนาสาธุร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจเอกพี่ชัยนะครับนางจุธามาศทับพุ่ม500 บารมีครับร้อยตำรวจตรีวิชัยทับพุ่มนะครับ500 บารมีอนุโมทนาสาธุเนอะชื่อท่านใดตกหล่นไปจ้างฟ้อนถ้ายังบ่ได้กินข้าวเรียนเชิญเนอะนะครับถ้ายังบ่ได้กินข้าวเรียนเชิญด้านในครับสำหรับจ้างฟ้อนงามๆเนาะชุดเป็นงามบอกว่ามาจากไหนเนอะจ้างฟ้อนสาวๆทั้งหลายนะครับเรียนเชิญเนอะมารับประทานอาหารกินข้าวน้ำข้าวแรงดีกว่าเนาะตอนนี้มันก็บ่าย3ป่ายแล้วเนาะนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเนอะจ้างฟ้อนเขามาหลายที่หลายต่างมาด้วยจิตศรัทธาเนอะมาอุดหนุนแม่กาพี่น้องศรัทธาชาวบ้านเฮาทุกหลังคาเรือนนะครับที่ได้รับฟังเสียงประชาสัมพันธ์จากวัดสันขยอมวัดศรีดอนใจนะครับสันขยอมออกจากบ้านจากจองมาแล้วเนอะตอนนี้ก็จะได้เวลาที่เราจะได้ตั้งขบวนนะครับไปตั้งขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเนตรพระอุณารมณ์พระพุทธสันสีสถิตนะครับพจนาภรณ์เนอะเตรียมตัวเพราะว่าเราจะต้องมีลำดับขบวนหรือว่าริ้วขบวนของเขาเนี่ยครับจะมีลำดับไป1 ถึง 13 1 ถึง 13ต้องการบรรดาพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านเนอะจ้างฟ้อนก็จะได้เข้าขบวนตัวนะครับเป็นคณะที่5เนอะเป็นคณะที่5นี่เป็นของคณะจ้างฟ้อนนะครับคณะจ้างฟ้อนทุกที่ทุกแห่งทุกหนทุกคณะนะครับจะมารวมกันในวันนี้นะครับที่วัดสันขยอมเนอะครับพี่น้องเขาก็ออกจากบ้านจากจองแล้วมีถึง 4-5 หมู่นี่เนาะพี่น้องบ้านเฮานี่มี 4-5 หมู่กันเนาะนะครับมีหลายหมู่เลยนะครับมาออกจากบ้านมาได้แล้วเนอะมาพร้อมกันนะครับที่วัดสันขยอมนะครับเดี๋ยวเราจะได้ปากันนะครับไปตั้งขบวนต้อนรับคณะของแม่ชีนะครับพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์นะครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสันทรายนะครับสันขยอมนะครับสำหรับยวดยานพาหนะที่ผ่านไปผ่านมานะครับแถวบริเวณวัดสันขยอมต้องกราบขอสุมาอภัยเนอะบางครั้งอาจจะได้รับความบ่สะดวกผิวจราจรบางเตื้ออาจจะนะครับถูกใจงานไปนะครับต้องกราบขอสุมาอภัยพี่น้องเนอะที่ผ่านไปผ่านมาเนื่องวันนี้เรามีงานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเนตรพระอุณารมณ์พระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์วันนี้ก่อนแล้วก็วันพรุ่งนี้แถมวันหนึ่งนะครับเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องเนอะทุกคนทุกท่านนะครับน้องๆหนูๆทั้งหลายนักเรียนเนาะมากินข้าวกินปลากันก็เนอะนะครับที่ตั้งด้านในนะครับโรงครัวเฮาเตรียมไว้เรียบร้อยเนอะสำหรับอาหารการกินนะครับมีตึงขนมจีนเนาะขนมเส้นเนาะนะครับมาช่วยกันเนอะมีน้ำเงี้ยวนะครับน้ำไทยใหญ่เนาะน้ำไทยใหญ่แล้วก็น้ำยาตัวนะครับมีหลายน้ำเนอะพี่น้องมักอะไรก็เลือกเอาอันนั้นนะครับแล้วก็มีไอติมด้วยเนาะมีไอศครีมเย็นๆนะครับหวานๆนะครับต้อนรับบรรดาพ่อพี่น้องเนอะทุกคนทุกท่านนะครับเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสถิตุราธรหลวงพ่ออาจารย์มนเก่งกาจนะครับเจ้าอาวาสพร้อมกับท่านพระครูปลัด
กิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์และท่านพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้ช่วยกันนะครับมือซ้ายมือขวามือหน้ามือหลังนะครับช่วยกันอย่างเต็มที่เนอะขับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับได้มาร่วมรับประทานอาหารกันก่อนแล้วเราจะไปตั้งขบวนเราไม่ต้องห่วงต้องเอาละนะครับคือมันสบายต้องไปก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเมื่อต้องอิ่มแล้วก็ดูตั้งนะครับก็ต้องกังวลนะครับปิกมาก็ว่ากันแถมกำนึ่งเนาะโรงทานมีตลอดเลยเนอะนะครับโรงทานมีตลอดจนสวดมนต์แล้วก็ได้นะครับดังนั้นขอเรียนเชิญบรรดาน้องนักเรียนเนาะทุกคนทุกท่านเนอะมาถึงแล้วมากินข้าวพี่น้องศรัทธาทุกคนทุกท่านมากินข้าวคณะจ้างฟ้อนนะครับมากินข้าวเนอะกับตะกี้อำนวยอวยพรอนุโมทนากับเจ้าภาพบวงสรวงเมื่อวันพรุ่งนี้แต่เจ้านี่ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพบวงสรวงพ่อปู่เสื้อวัดนะครับพระเทวเถรวยทัตเนอร์นะครับหรือว่าหลวงพ่อเสื้อวัดเสื้อวาเขานี่นะครับวันนี้ก็เมื่อเจ้านี่ก็มีเครื่องอัฐบริขารเนาะที่เขาอัญเชิญขึ้นไปไว้ในหอเสื้อวัดนะครับขอบคุณอนุโมทนากับคุณสีทรคุณแสงล่าทุงยูนะครับผ้าไตร1 ชุด 1,500 บาทแล้วก็สามเณรธีรพัฒน์นันติยะปรปัตน์700 บาทนะครับท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์เอาบาท1 ใบ 1,200 บาทท่านร้อยตำรวจเอกวิชัยคุณไถจือฟูปิงนะครับพร้อมครอบครัวเปิ้นเอา3อย่างด้วยกันครับหมอน1 ใบเสื้อ1 ผืนผ้าห่ม1 ผืน3 รายการด้วยกันนะครับอนุโมทนาครับแม่เพนจันทร์สุรินแก้วบายสีเทพ500 บาทอนุโมทนากับแม่เฮียงรัชนีพรพิง2คุณนิวัฒน์คุณสมศรีตาเจริญคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงษากุลอันนี้เปิ้นเอาประทัดเอาพลุมาจุดเสียงดังบึ้งบึ้งบังบังสนั่นปั่นปืนไปถึง16 จันฟ้า15 จันดิน14 จันบาดาลรับทราบอนุโมทนาแล้วก็อนุโมทนาครับคุณบุษบายศนะครับนี่เพิ่นเอาน้ำต้นแล้วก็ท่านพระครูวินัยธรอธิราชขันธิพโรเอาบาย4 ปากชาม2 อันนี่ได้บวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่ละเมาเอาใจของพี่น้องศรัทธาพระสงฆ์องค์เนนทุกรูปที่ได้มาเข้าร่วมพิธีเนอะทำพิธีแบบเมืองประยุกต์นะครับสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับฟ้าฝนก็อำนวยอวยชัยแดดร่มลมตกแต่ฝนอยู่กับที่มอบความร่มเย็นเป็นสุขคือกับพี่น้องศรัทธาวัดสันขยอมพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะขอบคุณน้องๆทหารหารนะครับจากมณฑลทหารบกค่ายกวีระมณฑลที่33ค่ายกวีระนะครับได้มาช่วยการช่วยงานพอดูแลเต็นท์นี่ก็ที่เงกลางไว้จัดดีนะครับลมมันมาเอี่ยวหาเหตุกรรมหนึ่งเนอะมันขอว่าเบื้องน้องกวีระเพื่อจะมาช่วยเพื่อจะมาจัดการให้แห่ไม่ทดสอบกำลังใจมาเตื้อเดียวเพื่อนว่านะครับมาเตื้อเดียวเพราะต้องช่วงนี้เป็นช่องของลมนะครับมาอยู่ที่นี่อากาศเย็นสบายพี่น้องเนอะมาไหว้พระบนศาลาปฏิบัติธรรมนี่แหละจะได้สัมผัสอากาศเย็นเนอะนะครับแม้แต่ที่อยู่ศาลาที่บำเพ็ญกุศลสีม่วงนี่นะครับศาลากศน.นี่นะครับก็เย็นนะครับหน้าต่างเปิดหน้าต่างไว้นี่ลมมันปัดเป็นธรรมชาติเย็นกายสบายใจพี่น้องนะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องเนอะแห่งสักกรรมเขาจะได้ตั้งแถวกันนะครับตั้งขบวนเนอะกับขอบคุณอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะครับชื่อเสียงท่านใดตกหล่นไปนะครับกราบขอสุมาภัยแล้วก็มาแจ้งได้เนอะนะครับมาแจ้งได้นะครับเราจะได้ประกาศรายชื่อให้พี่น้องศรัทธา
สาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้สละจตุปัจจัยทายทานทั้งหลายนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพตลอดถึงเจ้าภาพพระสรีระธาตุตัวนี้นะครับชุดละ300 บาทนะครับขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนอะท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนดร.แก่นได้ประกาศไปทางวิทยุถึง2คลื่นนะครับบอกว่าคลื่น96ก็ดีคลื่น104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีได้ประกาศอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนทุกท่านครับในช่วงนี้เราก็เป็นช่วงเดือน8สุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้เริ่มเข้าเดือน9เป็นช่วงพิธีที่เราอยู่ในพิธีเทศกาลปูจาเสาอินทขินเนอร์ถ้าไผ่มีเวลาก็ยังหลายแห่งหลายวันนะครับวันนี้วันที่6วันที่6 7 8 9เหลือเวลาแห่ง3วันนะพี่น้องเนอะวันที่9ปุ่นเป็นวันสุดท้ายวันที่10ก็ออกนะครับวันออกเนี่ยวันที่10บะมีละนะครับมีการบิณฑบาตกุมบาตนะครับวันที่10นี่บ่ใส่ขันดอกแล้วเป็นวันออกนะครับวันที่9เป็นวันสุดท้ายเนี่ยพี่น้องเนอะครับเหลือแห่งไม่ได้แห่ง3วันถ้าใครยังบ่ได้ไปใส่ดอกเสาอินทขินปูจาเสาอินทขินก็ขอเรียนเชิญเนอะนะครับแต่ว่าวัดเฮานี่มี2วันนะครับแล้วก็จะมีการบวชเนกขมะด้วยนะครับที่วัดสันขยอมปฏิบัติธรรมทุกเสาร์ทุกอาทิตย์นะครับตารางของท่านอาจารย์แกนก็ไปสอนธรรมะเนาะไปเป็นวิทยากรบรรยายธรรมฮือกับสถานที่ต่างๆที่ได้นิมนต์ไปนะครับเพื่อที่จะได้นะครับมอบนะครับความรู้เนาะเป็นธรรมะบรรณาการนะครับเพื่อกับพี่น้องศรัทธาตามที่ต่างๆนะครับกับพี่น้องศรัทธาที่ได้ขึ้นมากราบพระเนอะทางวัดสันขยอมได้เตรียมหนังสือไว้นะครับเป็นหนังสือสวดมนต์เนอะแต่มื้อนี้เราจะได้ช่วยกันสวดธรรมจักรปวัตตนสูตรนะครับในงานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณาโลมนะครับพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์นะครับแล้วเราจะได้ไปต้อนรับก่อนเนอะต้อนรับคณะ
ของแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์นะครับณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนาะบ้านสันขยอมเฮานะครับแล้วจะได้นำมาที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดสันขยอมนะครับได้นำพระบรมสารีริกธาตุพระเนตรพระอุณโลมมาตั้งมั่นไว้บนศาลาปฏิบัติธรรมแล้วพี่น้องคณะศรัทธาร่วมกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในวัดสันขยอมทุกรูปจะได้สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรด้วยกันนะครับวันนี้นี่นะครับเชิญพี่น้องฮับหนังสือเนอะฮับหนังสือแล้วก็ช่วยกันสวดนะครับช่วยกันสวดนอกจากบุญกุศลที่เราอุทิศในครั้งนี้นะครับคือเป็นของตัวเก่าคือกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวบุตรเทวดาเสื้อวัดเสื้อวานะครับบุรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสนะครับทุกรูปแล้วนี่ก็ยังถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงในเรื่องรัชกาลที่10เท่านี้ครับได้เจริญพระชนมายุ72 วรรษาหรือว่า72 ปีได้6 รอบพอดีนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่เนอะนะครับเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านได้มาช่วยกันนะครับเจริญพระพุทธมนต์หรือว่าสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนอะมาช่วยกันสวดดังๆนะครับในวันนี้นะครับพระสงฆ์เจ้าเขาก็เริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งเนอะเดี๋ยวจะได้ย้ำเรื่องขบวนเนอะนะครับเรื่องขบวนมี15นะครับมี15ขบวนนะครับในวันนี้เริ่มตั้งแต่ไหนแต่ไหนเดี๋ยวก็จะได้แห่งครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเนอะน้องๆทหารหารจากค่ายกวีระนะครับได้จัดสถานที่เก้าอี้ที่มันระเนระนาดโดยพิษลมไปเมื่อถวายนะครับตั้งเหมือนเก่าแล้วเนอะตึงเต็นท์ก็ดีตึงเก้าอี้ก็ดีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณและอนุโมทนากับน้องๆทุกท่านนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอนุโมทนาสาธุขอมีความสุขความเจริญเนอะพี่น้องพอเนอะครับนำมาช่วยกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนอะเสร็จแล้วจะได้นั่งเจริญจิตภาวนาสัก10 นาทีเนาะนะครับเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็จะได้แผ่เมตตากรวดน้ำหมายทานวันทาหลวงวันทาน้อยนะครับวันนี้เป็นวันศีลวันพระแฮม8เป็น8ค่ำเนาะเป็นเดือนแฮมนะครับ15ค่ำเดือน8เหนือวันพรุ่งนี้จะเข้าขึ้นเดือน9เลยพี่น้องนะครับขึ้นเดือน9ละนะครับก็พัดเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับศาลาของเขาก็ยังจะต้องดำเนินการไปแหมหลายอย่างอยู่นะครับดำเนินการไปแหมหลายอย่างอยู่เนอะเรียนเชิญอีพ่ออีแม่เนอะนะครับสวัสดีครับมหารัตนอุบาสกมหารัตนอุบาสิกาทุกคนทุกท่านเนอะขอบคุณชรบเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลความเรียบร้อยเรื่องที่จอดรถจอดรานะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้พี่น้องที่ได้สดับรับฟังอยู่ตั้งบ้านนะครับถ้าไม่ได้มาก็ยกมือไหว้ไปมือสายกมือ10 นิ้วอนุโมทนาบุญกุศลที่นะครับแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ซึ่งเป็นประธานเจ้าภาพใหญ่นะครับพร้อมโดยท่านดร.เอกพลนะครับพงพิกุลนะครับแต่ก่อนเพื่อชื่อเอกพงศ์แต่เปลี่ยนชื่อเป็นเอกพลพงพิกุลนะครับแต่ใจบุญเหมือนเดิมนะครับ100,000นะครับ111,999 บาทพร้อมกับคุณดร.นิตยาตัวนะครับขออนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งเนอะ
บุญปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองของภัยไปตั้งใดก็มีแต่ความผาสุขสิริสวัสดิ์เนอะนะครับทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับขอบคุณตั้งสถานีนะครับถึง2คลื่น 96.00 เมกะเฮิรตซ์ที่ท่านอาจารย์ดร.แกนได้ไปออกรายการอยู่นะครับภายใต้การควบคุมดูแล2ส่วนนะถ้าฝ่ายเทคนิคนี่ก็เป็นท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ภาษาทิโกศรัทธาอนุญาตบ่าย3ละกินถ้ากินเอารับรองช่วงแรงที่ใบนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เจริญพรได้ไปรอกันที่บริเวณหลังโลตัสเนาะหลังโลตัสกับตามที่ท่านดร.แกนนะครับหลวงพ่อท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์ได้บอกไว้เนอะเสร็จสับภารกิจตั้งนี้แล้วนะครับก็ไปจุกันเนาะไปรวมกันที่หลังโลตัสสันทรายนะครับไปปะกันที่ปุ่นเลยเนอะนะครับก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยขบวนก็คงจะมีผู้จัดเนาะไปตามลำดับนะครับที่เขาได้จัดกันเอาไว้นะครับก็คือมันเป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่เขาได้จัดกันนะครับครับย้ำแห่งกำนะครับรูปริ้วขบวนนะครับในการอัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณโลมนะครับพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์ในวันนี้นะครับมีลำดับที่1นะครับป้ายนำขบวนมี3คนนะครับนักเรียนจากสันขยอมลำดับที่2นะครับขบวนวงโยธวาทิตโรงเรียนสันกำแพงลำดับที่3นะครับตุงจ้อจ้างอันนี้มีนักนะครับ30คนนักเรียนโรงเรียนสันขยอมนะครับแล้วก็ลำดับที่4นะครับริ้วขบวนที่4แม่บ้านนะครับกับพี่น้องศรัทธาประชาชนนะครับที่5ลำดับที่5เป็นคณะจ้างฟ้อนลำดับที่6เป็นคณะของกลองตึงนงนะครับ6คนอันนี้นักเรียนโรงเรียนวัดสันขยอมลำดับที่7เป็นข้าราชการนะครับลำดับที่8เป็นพี่น้องศรัทธาที่นุ่งขาวนะครับลำดับที่9เป็นของคณะกลองสะบัดใจฟ้อนนกกิงกะลากิงกะลาก็มาจากคำว่ากินนรีนะฮะแล้วก็มาจากโรงเรียนแม่สาเนาะนะครับแล้วก็ฟ้อนลำดับที่10ครับฟ้อนขันดอกฟ้อนทีนักเรียนสันขยอมนะครับแล้วก็ลำดับที่11ราชรถนี่นะครับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับสวยสดงดงามนะครับลำดับที่12เป็นกองแต๊กและลำดับสุดท้ายนะครับเป็นรถประชาสัมพันธ์ใครจะอยู่โดยรถประชาสัมพันธ์ก็ขอเรียนเชิญเนอะนะครับอยู่ที่รถประชาสัมพันธ์ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนคือบรรดาพ่อพี่น้องได้มาร่วมทำบุญสุนทานได้มาร่วมอนุโมทนาในมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับเราได้บรรจุหัวใจพระเจ้าบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณาโลมเท่ากับว่าเราได้มีปัญญามีดวงตาที่สว่างไสวรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะไปตั้งใดก็มีแต่ความสำราญสุขหฤทัยนะครับดังนั้นความสว่างไสวไปทั่วอันเกิดจากการได้นะครับบรรจุพระเนตร
บรรจุพระอุณารมณ์วันนี้นี่ครับพี่น้องเราก็เลยต้องได้สวดนะครับพุทธมนต์นะครับหรือว่าสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งเป็นประถมเทศนาที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสโปรดบรรจะเป็นจวัคคีย์นะครับถึง5ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันจนในครั้งนั้นพระอัญญาโกฏัญญะนะครับได้ดวงตาหันธรรมเป็นท่อนแรกเป็นท่านแรกเนาะนะครับสุดท้ายเขาก็เลยมีว่าอัญญาสินะครับอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสินะครับขณะนั้นพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระเจ้าได้เปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาโกฏัญญะได้รู้แล้วหนอโกฏัญญะได้รู้แล้วหนอตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโกฏัญญะเลยได้ชื่อว่าอัญญาโกณทัญญะแต่ก่อนผู้ชื่อโกฏัญญะมาได้นะอัญญาแปลว่ารู้แล้วอัญญาสินี่พี่น้องนะครับฟังบางเตื้อว่าจำเป็นต้องได้หูความหมายของมันแต่ว่าถ้าได้สวดไปแค่มันเกิดสมาธิพี่น้องมันเกิดสมาธินี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับไม่ต้องไปพะวงว่ามันแปลว่าใดมันหมายความว่าใดไม่ต้องไปพะวงตรงนั้นนะครับขอให้จิตใจเราเป็นสมาธิจดจ่อกับตัวอักขระถ้าไผสามารถสวดได้ด้วยกำปากอันนั้นจะเป็นมหาบุญเป็นมหากุศลเหมือนกับสามเณรอายุ8 ปี7 ปีสวดนะครับปฏิโมกข์ได้ท่องปฏิโมกข์ได้นี่เขาเรียกว่าเป็นจีเนียสเป็นอัจฉริยะพี่น้องปัญญาของคนนี่มันแข่งกันถึงมาได้พี่น้องนะครับเพิ่นถึงว่าปัญญาวิชาความหูบุญได้ส่งยูทุกผู้เหมือนกันลวกแหลมน้อยนักเปิ้นมักแบ่งปันเป็นของสำคัญรางวัลเกี่ยวข้องนะครับคมในฟักมักใจถูกต้องเปรียบเหมือนเนื้อทองสูญเปอะหากได้ค้นหาจึงได้มาเจอเป็นเนื้อเป่งป้อยงามดีคนเฮามนุษย์พิสุทธิ์ใส่สีปัญญาย่อมมีที่ต่างกันได้เป็นพรสวรรค์เปิ้นปั่นมาให้นะครับเหมือนกับน้ำเนี่ยนะครับเย็นฉ่ำเมื่อได้ดื่มเอาเป็นอย่างอี้แต้ฉลาดโง่เขลาทั้งปัญญาเบาเปิ้นเพียบดังอี้นะครับเหมือนมีดคมแต้จังบี้นะครับจุบหมอกคือได้คมงามผมบางเพิ่นว่านะครับจักฟันสะสางเล็ดหานกิ่งไม้จุบหมอกพอดีไว้ใจพี่น้องนะครับคนเฮานี่ถ้ามันสะสางเนอะมันสะสางก็พอมีทางที่จะสว่างก้าวหน้าได้เพิ่นว่าเสียมบ่คมขุดเข้าบ่นักถ้าใส่ด้ามนักจักช่วยได้แน่เพิ่นว่าเนาะดังนั้นนะครับถ้าเสียมบ่คมเขาก็ใส่ด้ามนักใส่ด้ามนักนะครับขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาหมู่7เนอะนำโดยเฮีย2 ท่านนะแต่เจ้าก็หันแน่ครับนี่เพราะไม่ใช่ชุดนี้แต่เจ้านะครับหมู่7ประมาณ6,500เนอะต้นพระป่าเอามาร่วมทำบุญในครั้งนี้ขออนุโมทนากับพี่น้องหมู่7นะครับที่ได้สละจตุปัจจัยทายธรรมเป็นต้นพระป่ามาร่วมทำบุญบรรจุนะครับพระเนตรพระอุณารมณ์พระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์ในงานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่วัดสันขยอมวันนี้นะครับ 6,500 บาทเป็นประมาณนะครับอาจจะนักกว่านี้นะครับขออนุโมทนาไว้เถอะเนอะนิมนต์มาปั่นปอนด้วยกันเนอะท่านพระสงฆ์องค์เจ้าที่เหลืออยู่นะครับ
นิมนต์ปันปอนให้พี่น้องบ้านหมู่7ด้วยนะครับนิมนต์ปั่นปอนที่จัน2เพเนอร์ครับนิมนต์ปั่นปอนที่จัน2นะครับไปก็ได้ที่เหลือไว้สักตนหนึ่งเนาะสักรูปหนึ่งเนาะเอามาปั่นปอนที่บนวิหารนี่นะครับครับขอบคุณครับกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับขณะนี้นะครับก็คงพี่น้องเขาก็ไปพุ่นเนอะที่หลังโลตัสเลยนะครับที่หลังโลตัสไปจุกันที่พุ่นนะครับแต่พิธีต้อนรับคณะขบวนของแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์นะครับจะทำกันที่รอพสตสันขยอมเขาเนี้ยนะครับแต่เขาไปตั้งขบวนกันที่นะครับหลังโลตัสนะครับหลังโลตัสเนอะครับอนุโมทนาสาธุการนะครับอนุโมทนาแล้วพี่ไอ้บรรจงเรามาเนี่ยอย่างสาธุการเด้อบรหันหน้าหันตา เจ้าของเครื่องเสียงพี่ไอ้บรรจงนะครับมณีเนาะนะครับมาร่วมทำบุญสูนตาลตัวนะครับขออนุโมทนาสาธุการกับพี่ไอ้บรรจงเนอะไปพวกเนอร์พี่น้องศรัทธาจ้างฟ้อนก็ดีพี่น้องศรัทธานักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับไปที่หลังโลตัสเนอร์เพื่อไอ้บรรจงได้นะครับไปช่วยดูแลนะครับความเรียบร้อยลดปิดท้ายขบวนเนอะนะครับได้ไปประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อพี่น้องศรัทธาเขาได้รับทราบกันเนอะนะครับตามที่ต่างๆก็ที่ตังบนเพื่อก็เตรียมหนังสือไว้ให้ละหนังสือสวดมนต์นะครับของวัดสันขยอมเนอะเอาจะได้สวดธรรมจักรกันนะครับในวันนี้เอาไปตาลุ่มกันเอาไปตาลุ่มกันก็ได้นะครับขอบคุณอนุโมทนาเนี่ยถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปแล้วก็ยกไปตานที่ลุ่มนะครับอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องศรัทธาหมู่7เนอะนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญนะครับแต่เจ้าก็มาร่วมนะครับในการบวงสรวงเสื้อวัดด้วยกันเนอะเจ้าหน้าที่อบจเตรียมตัวเนอะจะได้นำรถไปกลัวว่าลอกตังตลาดโลตัสมันจะจอดเอาไปจอดเนาะถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูวิสิทธิธรรมกรเนอะหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสันกลางวัดศรีมารามสันกำแพงเชียงใหม่วันนี้ได้เมตตามาพอกันเนาะหลวงพ่อพระครูวิสิทธิธรรมกรนะครับหลวงพ่อที่มีเมตตาธรรมเนอะครับจากวัดศรีมารามหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะตำบลสันกลางนะครับวันพรุ่งนี้หลวงพ่อก็จะได้มาเจริญพระพุทธมนต์เนอะวันนี้หลวงพ่อมากอยมาเยี่ยมก่อนนะครับกับท่านพระคุณเจ้าที่จะได้มาเจริญพระพุทธมนต์ในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเนอะเป็นต้นเป็นประธานหลวงพ่อโกศลธรรมวิจัยนะครับอาจงย้ายรถกันเนอะพอดีรถจะถอยหลังออกนะครับสำหรับท่านที่นะครับนำต้นมาเนอะในช่วงนี้ก็เอาไปตานทางด้านล่างนะครับตั้งลุ่มเนอะครับเอาไปตานตั้งลุ่มกันนะครับขอบคุณอนุโมทนาทุกต้นเนอะทุกจิตศรัทธาเนอะปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหัง
หิปะเมวะสมินสันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นสิดีอันมีเศษเหตุด้านหมายมีสถาหมู่เจ็ดเป็นเก้าพร้อมกับเรญาติกาญาติมิตรพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้พากันมาสนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมผ้าป่าสามัคคีประจำปีของวัดสันขยอมวัดสนีแต่ดีๆประดิษฐ์ต้นตัวแห่งผู้ข้าของธรรมะเมตตาอ่อยนารับเอาอย่างจัตุปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายของคณะศรัทธาตลอดผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้มาถวายเป็นทานในหมู่เจ็ดก็ขอให้หน้าบุญทานทั้งหลายเพื่อพ้นเสียอุปสรรควังวนอันตรายเป็นต้นว่าข้อผีข้อเด่นข้อวันข้อยามจกผีจกเด่นจกวันจกยามไปใจกำจูดูแลพุทธศาสนาองค์สรีสัพพัญญูพุทธเจ้าไปยืนยาวนักนั่นจุจะมีจักเตดีใจเนี่ยทุกผวังใจเนี่ยมังกรังใจยาสุเถงปวันตุเตภวัสปีติโยวิวัจันตุสัพพะลูโกวินาสันตุมาเตตวนตรโยสุขีกิกายุโกภิวาทานัสสิริสันติจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังพลังอุทิธานังปาระมังสุขัง สาธุสาธุสาธุอนุโม จ ทนา ตุปัจจัยของหมู่เจ็ดได้ 6,500 บาท อนุโมทนาบุญกุศลตยนะจัดการเลยจัดการเก็บเลย อนุโมทนากับพี่น้องหมู่เจ็ดเนอะ6,500 บาทนะครับก็ไผ่นำต้นช่วงนี้ก็เอาไปให้หลวงพ่อนะครับพระครูสถิตธุราธรนะครับเจ้าอาวาสและท่านพระครูปรัตกิติพงศ์นะครับได้ปั่นปอนเนอร์นะครับ ตอนนี้เคลื่อนไปที่รถที่โลตัสได้แล้วฮือเดินไปวันนี้เป็นเรี่ยวเป็นแรงเดินไปเอาเองเนอะขณะนี้ขบวนพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับกำลังจะไปตั้งขบวนกันเนอร์ที่หลังโลตัสนะครับแล้วก็จะมาต้อนรับขบวนนะครับของคณะแม่ชีนะครับพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ที่รอพอสตสันขยอมนะครับพี่น้องเขาก็ตวยกันไปเนอะครับเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไว้ในรถบุษบกงามนะรถคันนี้นะครับตอนที่เปิ้นอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาจากประเทศเนปาลเนาะนะครับที่มาที่นะครับในประเทศไทยเนี่ยหลายที่บ้านเฮาก็ที่นะครับพืชสวนโลกอุทยานราชพฤกษ์นะครับเอาก็ใจรถกันนี้นะครับเป็นที่ใส่นะครับบรรเจิญเนาะวันนี้ก็มาอยู่ที่สันขยอมเนอะพี่น้องเนอะรถกันนี้นะครับจากสปจจากอปจเชียงใหม่นะครับขอบคุณอนุโมทนาผู้ประสานงานนะครับพี่น้องก็จอดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะนะครับกับทีนี้ก็เริ่มกันแล้วเนอะนะครับขบวนทั้งหลายที่ได้จัดกันไว้นะครับที่จัดกันไว้ก็เอาตามนั้นเนอะนะครับเอาตามนั้นเลยนะครับมีคนจัดให้เรียบร้อยนะครับมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเมื่อเราจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็ออกมาสวยสดงดงามนะครับพร้อมเพรียงกันนะครับเป็นคณะนะครับแต่เจ้านี้ท่านแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์เพิ่นก็มากำนึงนะครับมาพอมากอยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิกไปตอนนี้ก็ปิกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ปิกมาเพื่อที่จะได้มาอัญเชิญเนาะพระบรมสารีริกธาตุได้มาบรรจุพระเนตรพระอุณาโลมจิกโมลีนะครับเป็นพระพุทธรูปโดยสมบูรณ์แบบเป็นว่านะครับตาเรียกว่าสิ้นกิเลสเกตแหลมต
ตาดูหูยานนั่งนานไม่ขานตอบยิ้มปลอบประโลมใจพี่น้องครับต้องขอสุมาอภัยกับบรรดาพ่อพี่น้องเนอะนะครับที่ผ่านไปผ่านมายวดยานพาหนะแต่ก่อนนี้ได้ใจความบวยได้แต่ช่วงนี้นี่วัดสันขยอมมีงานเนอะอาจจะได้ยุดเป็นเตื้อนะครับต้องกราบขอประทานอภัยตัวนะครับตอนนี้รถเนอะรถบุษบกนี่นะครับมาตั้งไว้นี่เลยนะครับไอ้จงย้ายรถแถมน้อยนะไอ้จงเนอะไอ้จงนะครับไอ้บรรจงเนอะท่านด็อกเตอร์เอกพลก็จะไปตุยนี่นะครับขบวนของนะครับวัดสันขยอมวันนี้นะครับในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็จัดเป็นที่เรียบร้อยจะได้เดินทางออกไปเนาะตามกำหนดการตามสถานที่นะครับที่เราได้นะครับตกลงกันไว้แต่เบื้องต้นนะครับคือมันเป็นระเบียบเรียบร้อยมีคนดูแลควบคุมเนาะแต่ละขบวนแต่ละริ้วขบวนนะครับมีหลายขบวนโดย13เนาะ13นะครับมี13ลำดับนะครับตั้งแต่ป้ายมาจนถึงรถแห่นะครับรถเครื่องเสียงนะครับรถเครื่องเสียงก็ปิดท้ายกันไปนะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งนะครับก็คงจะได้มาถึงที่วัดสันขยอมแห่งนี้นะครับวัดสันขยอมเราตั้งมาเนี่ยปี 2,300 นะครับ343นะครับพี่น้องก็เอามาลบกันกับ 2,567 นะครับว่าได้กี่ปีแล้วนะครับเมินนานพอสมควรสมัยราชครูเมืองเชียงใหม่ครูบาปัญญาทโรนะครับเพิ่นได้มาคึดมาร่ำมาสร้างนะครับใช้เวลาพอสมควรนะครับตะกอนเป็นสันพยอมนะครับมีต้นขยอมนักตะกอนไม่ไหม้นะครับวัดอาจจะอยู่คนละที่กับวัดศรีดอนใจนี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนมันมีต้นขยอมต้นพยอมนักเพื่อนก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นต้นวัดสันขยอมนะครับคนเมืองฮ้องขยอมนี่นะครับคนไทยเรียกขยอมวัดสันขยอมแต่แท้นี่มันมีตั้งเหนือเนาะไปหน่อยแต่ก่อนให้จะมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องชาสักหน่อยหนึ่งเนาะขยับขยายมาตั้งเพนะครับขยับขยายมาตั้งเพแหมน้อยหนึ่งนะครับได้เขาเรียกว่าชัยภูมิที่ดีนะครับทำให้มันเจริญรุ่งเรืองสุดๆมาในยุคของหลวงพ่อพระครูโอภาสนะครับวิหารกิจ
อดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็สืบสานต่อมาโดยท่านพระครูนะครับสถิธุราธรลูกศิษย์ก้นกุฏิแล้วก็มีท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนดร.แก่นเป็นผู้ช่วยส่องแรงแข่งขันพร้อมกับท่านพระคุณเจ้าทุกๆรูปโดยใจช่วยกันทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จเรียบร้อยขณะในช่วงที่เราประชุมเพลิงหรือว่าพระราชทานเพลิงศพสรีระร่างของท่านหลวงพ่อพระครูโอภาสครูบาบุญเลิศนี่นะครับโอ้จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆยิ่งใหญ่นะครับเป็นที่อวดอ้างลือชาไปทั่วเลยครับวันนั้นปี65เนาะปี65พี่น้องนะครับประมาณ2 ปีที่ผ่านมานี่ครับขออภัยกับบรรดาพ่อพี่น้องเนอะครับขออภัยกับบรรดาพี่น้องที่ใจยวดยานพาหนะวันนี้ต่างวัดสันขยอมเฮานะครับได้ทำพิธีอัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเนตรบรรจุพระอุณารมณ์พระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์จะได้อัญเชิญมานะครับมาบรรจุพระเนตรบรรจุอุณารมณ์นะครับที่ศาลาปฏิบัติธรรมอาสภะมหาเถรานุสรณ์กตัญญูอาจาริยบูชาคุณนะครับในวันนี้เป็นวันแรกวันพรุ่งนี้จะได้เจริญพระพุทธมนต์วันนี้เราทำแบบประเพณีล้านนานะครับได้ปูจาเสื้อวัดเสื้อวานะครับเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาอารักขาจังหวัดสันขยอมแห่งนี้ตลอดถึงบุรกษัตราธิราชตั้งแต่พญามังรายนะครับแล้วก็เจ้าผู้ครองพระนครตั้งแต่พระเจ้ากาวีละเหล่านี้นี่เขาถือว่าเป็นอารักษ์เป็นเจนเมืองของเจียงใหม่โดยในช่วงนี้เขาก็เข้าพิธีใส่ดอกปูจาเสาอินทขินนะครับตามโบราณแต่ก่อนมานะครับในเมืองเจียงใหม่ของเขานี่เพื่อนว่าเวียงเจียงใหม่ศูนย์กลางนี้อยู่ที่เวียงเจ็ดลินเวียงเจ็ดลินนะครับแล้วก็ตังนพบุรีนี่ก็เป็นเมืองสนับสนุนเนาะนะครับแต่ไปต่อมานี่นะครับทางด้านเมืองเชียงใหม่ของเขานี่นะครับเป็นของลวกตระกูลลวกเก้าตระกูลเนี่ยเพิ่นปกครองอยู่นะครับอยู่ไปอยู่มาเกิดปัญหานะครับมีผีมาหลอกมาหลอนเสาะทำมาหากินนี่ลำบากอดยากโอ้บ่จ้างจะเนี่ยจะได้จะออกจากบ้านไปก็ผีหลอกนะครับเนี่ยยังไม่ได้สักอย่างบางคนก็ต้องกลัวผีกันขนาดนักมันเฮี้ยนหรอนะครับความทราบถึงพระอินทร์เบื้องบนเปิ้นก็เลยเมตตานะครับเปิ้นก็เลยเมตตานะครับประทานบ่อแก้วบ่อเงินบ่อทองเอาบ่อทองบ่อเงินบ่อแก้ว3 บ่อนะครับมาฮื้อกับพี่น้องชาวล้วนะครับนครพิงเชียงใหม่นี่นะครับแล้วก็ขอฮื้ออยู่ในศีลกินในธรรมตาลขันเข้าฮื้อกับหมู่ผีตายเก่าเน่าเมินที่มาหลอกมาหลอนโอ้ทำฮื้อผีตายเก่าเน่าเมินนั้นหยุดฤทธิ์หยุดเดชแล้วก็ทำฮื้อพี่น้องชาวล้วในนพบุรีศรีนครพิงอยู่ดีกินดีมีความสุขวานบานใจโอ้ชื่อเสียงเรียงนามนี่นะครับลือเรื่องกระเดืองไปไกลจนเจ้าต่างบ้านต่างช่องนี่นะครับคอยกันนะครับให้ได้ให้ขอแบ่งเอาบ่อเงินบ่อทองบ่อแก้วพ่องนะครับบางคนก็มาขอเป่าๆเนี่ยบัดได้เนี่ยนะครับแต่บางคนนี่อวดศักดายกทัพโยธามาประชิดเมืองตัวเอาทำให้เจ้าล้วเก้าตระกูลนี่ตกอกตกใจว่าจะเนี่ยจะได้ดีเนี่ยนะครับก็เลยต้องไปปรึกษาพระอินทร์รอบนะครับพระอินทร์เพิ่นก็เลยนะครับเพิ่นก็เลยคือเอาเสาอินทขินจากเมืองฟ้าเมืองบนเนี่ยนะครับมาปักไว้ที่นะครับ
ที่กลางเมืองเนี่ยนะครับที่กลางเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็คนทั้งหลายได้ปูจากันแล้วก็ทำให้หมู่ฆ่าศึกศัตรูทั้งหลายที่จะมาแย่งที่จะมาขอเอาเนี่ยนะครับเป็นคนดีไปหมดอะกลายเป็นพ่อค้าแม่ขายกันโอ้ยทำด้วยศรัทธาถ้าคนใดมีใจซื่อสะอาดนะครับก็ได้ทรัพย์สิ่งสลิงคานไปแต่คนเฮามันละโมบโลภนักเนาะนะครับบางคนก็ทำตามสัญญาบางคนก็บ่ทำตามสัญญาจนยักษ์สองตนที่พระอินทร์ส่งมาเนี่ยอดรนทนบ่ได้ว่าโอ้บ่ไหวมนุษย์ขี้เหม็นนี่นะมันบ่ทำตามสัจจะนะว่าจะได้บ่เป็นจะอั้นก็เลยโคตรยกเอาเสาหินปิกไปเมืองสวรรค์เรียบร้อยเลยครับบ่อทั้ง3บ่อนี่ก็แห้งบ่เหลือความอุดมสมบูรณ์สักอย่างปลาทำให้เจ้าลวกนครพิงค์นี่เดือดร้อนหรอกโอ้จะเนี่ยจะได้ดีจะมีเกิดอาเพศโวยภัยอย่างขึ้นมาก็จะเนี่ยจะได้ดีตอนนั้นก็มีชีปะขาวหมุนหนึ่งเป็นคนที่ปูจาเสาอินทขินเป็นประจำถึงแม้เสาอินทขินจะมาอยู่แล้วเพื่อกับปูจานุ่งขาวห่มขาวนั่งอยู่ใต้ต้นยาง3 ปีปูจาเสาอินทขินก็เลยทำให้เกิดพระมหาเถระรูปหนึ่งที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับมีฤทธาเตจาเก่งกล้ามีตบะมีความเพียรมาฮื้อคำแนะนำว่าในเมื่อพระอินทร์เพิ่นเอาเสาขึ้นปิกไปอยู่บนชั้นฟ้าแล้วหมู่เฮาก็จะต้องแปลงแปลงเสาอินทขินใหม่แปลงขางมาล่อขางกระทะนี่นะอันใหญ่ๆนะแล้วเอาไปฝังไว้แล้วก็กลุ่มเสาอินทขินไว้ตังบนเอาไว้กราบไหว้ปูจาเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยพ้นจากเพศภัยอุปัตถวะทั้งหลายซึ่งก็ได้ผลพี่น้องนะครับซึ่งก็ได้ผลก็เลยทำให้เป็นประเพณีสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้นะเวลานะครับเขาใส่ดอกเสาอินทขินนะบริเวณที่เสาอินทขินนะมันมี44 จุด44 ขันอันนั้นหมายถึงเทวาอารักษ์เจนบ้านเจนเมืองที่เฮานะครับนับถือว่าเปิ้นปกปักรักษาอย่างนพบุรีศรีนครพิงค์มิ่งเมืองเชียงใหม่แต่เจ้านี่พ่อนาน7 สีได้เจิญมาที่วัดสันขยอมมดทุกตนทุกตัวเนอะตึงพญากุมพันเวียงแก้ว2 ตนนะครับตึงเทวบุตรที่รักษาประตูเจียงใหม่ก็ดีประตูตะแปก็ดีประตูสวนดอกก็ดีนะครับทุกที่ทุกแห่งเจิญมาหมดแล้วนะครับเสื้อวัดเสื้อวาตลอดถึงวิญญาณของบุรพาจารย์อันมีพระครูปัญญาทโลหรือว่าราชครูเมืองเชียงใหม่ตลอดมาจนถึงหลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยเขาได้เจิญมาหมดเมื่อแต่เจ้านี่นะครับมาปัตตาอนุโมทนารับเครื่องพรีกรรมปูจาสักการะนะครับบุรกษัตริย์ธิราชทุกพระองค์เอาถือว่าเป็นเทว
บรรดาอารักษ์ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพี่น้องเนอะก่อนนี้เปิ้นนับมาเสี่ยงนะครับเปิ้นมานับกษัตริย์ที่อยู่ในการปกครองนะครับของที่พม่าเปิ้นปกครองเขาอะประมาณ200 กว่าปีอะนะครับเปิ้นมานับแต่ว่าระยะหลังมานี่คนรุ่นหลังเพื่อจะนับเข้าไปตัวอันมันจะมาครบ44อันมันจะมาครบ44นับไปนับมาก็ได้41นะครับก็เลยต้องเอาแฮม2 ตนเนี่ย2 รูป2 ท่านเนี่ย2 พระองค์เนี่ยใส่ไปตัวก็จะครบ44พอดีนะครับ44พอดีนะครับดังนั้นก็ได้ทำพิธีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องเนอะเสาอินทขินอยู่เรือแฮม3 วันนะครับวันนี้วันที่6นะครับ7 8 9เรือแฮม3 วันวันที่10ออกละดังนั้นเดือน8เข้าเดือน9ออกนะครับเป็นประเพณีทุกปีที่ผ่านมานะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องเนอะสละเวลาไปช่วงใดก็ได้นะครับถ้าช่วงบ่ายๆนี่คนยังมานักเตื้อถ้าช่วงแมลงนี่คนนักเนอะที่จอดรถนี่ได้จอดไกลห้องอะแต่ถ้าไปเมื่อวันนี่มาเป็นอย่างครับไปช่วงบ่ายโมงบ่าย2นี่นะถือว่าไม่เจ้าอย่างคนมันยังมานักเตื้อแต่แม่แรงคนเลิกการเลิกงานเพื่อก็จะไปบูชากันนะครับก็คนก็จะนักก็แล้วแต่พี่น้องจะชอบอันใดก็แล้วกันเนอะนะครับถ้าแปลงดอกที่บ้านบ่แปะก็ไปบูชาเอานะครับบกี่ตังค์นะครับช่วยกันนะช่วยกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนะครับที่จอดรถจอดลาก็ไปพอเนอะก็แนะนำนะครับไปช่วงนี้นะครับไปที่วัด7 ลินนะครับในเมืองนี้เปิ้นมีที่จอดรถนักเพราะปรับภูมิทัศน์ในช่วงที่วางผูกขันพุทธสีมานะครับได้วางตัดลูกนิมิตข่าวที่แล้วเนี่ยเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนี่นะครับก็ทำให้สถานที่กว้างขวางนักขึ้นเนาะนะครับก็เสียสละเนอะพี่น้องเนอะสตางค์20 บาทนี่นะครับสำหรับคนที่เพิ่นดูแลนี่เน็ดเหนื่อยนะครับคนที่พอรถพอลานี่นะเน็ดเหนื่อยนะครับเอาเกาะเป็นก้าที่จอดรถเป็นก้าเน็ดก้าเหนื่อยคือคนที่พอคอยรถเฮาเนอะนะครับไม่ต้องไปเสียดายสตางค์นะครับแต่ถ้าเราอยากจะจอดไก่มาจอดตังวัดธโนแล้วเตียวไปก็ได้นะครับจอดตังสวนดอกแล้วก็เตียวไปก็ได้เนอะ นะครับจอดตังวัดพระสิงห์นะครับแต่ที่ว่าปิดประตูเฮียก่อนก็มีเนอะไปเสาะจอดที่มันสะดวกสบายรถออกง่ายนะครับก็เรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านเนอะและก็เป็นเดือนของครูบาเจ้าศรีวิจัยตัวนะครับในเดือนนี้นะครูบาเจ้าศรีวิจัยเพิ่นเกิดเดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับเขาก็เลยอัญเชิญปารมี30 ตัด9 จันทร์ของครูบาเจ้าศรีวิจัยมาไว้ที่วัดสังขยอมนี่ตัวในวันนี้นะครับนี่ทำให้อากาศดีพี่น้องนะครับฝนฟ้าก็บ่ตกลงมาลมก็บ่มีละนะครับก็มีแดดเพ่นน้อยๆนะครับ
ก็ถือว่าเราได้ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยละวันนี้เราจะได้มาสวดมนต์ด้วยกันในช่วงที่เราได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุนะครับหัวใจมาบรรจุนะครับพระอุณาโลมพระเนตรจิกโมลีเป็นที่เรียบร้อยละนะครับเราจะได้สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาภาวนานะครับวันทาหลวงวันทาน้อยวันนี้นะเรายังไม่ได้ถวายตาลเตื้อวันพรุ่งนี้ก่อนจะได้ถวายจะนิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจำนวน15รูปมาเจริญพระพุทธมนต์เนอะในพิธีบรรจุนะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องเนอะทุกคนทุกท่านนะครับเอารอแห่งสักกำหนึ่งท่านอาจารย์แกนอยู่ก็ครับถ้าอยู่ก่อนนิมนต์เนอะจะได้อู้ได้จ่าอนุโมทนากับพี่น้องคณะศรัทธานะครับโดยอันมีแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์พร้อมกับคณะและพี่น้องศรัทธาเราทุกคนทุกท่านรวมถึงท่านดร.เอกพลพงษ์พิกุลนะครับจากโรงเรียนพงษ์พิกุลเชียงใหม่สันทรายท่านดร.นิตยาพงษ์พิกุลตุยนะครับ
กับในช่วงว่างๆนี้นะครับจะได้ขออ่านรายนามท่านเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพสังฆทานในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเนตรพระอุณาโลมจิกโมรีนะครับวันที่7นะครับวันที่7มิถุนายน2567ที่จริงมาขึ้น1 ค่ำเนาะเดือน9เหนือนะครับมีท่านพระอาจารย์ชัยนรงค์ชยมังคโลนะครับเจ้าภาพสลุงเงินเป็นจำนวนเงิน 6,360 บาทนะครับคุณพ่ออนุสรณ์นะครับข้าราชการบำนาญนะครับคุณพ่ออนุสรณ์อยู่สุขคุณแม่พันนีอยู่สุข 5,000 บาทนะครับหลวงพ่ออนุสรณ์บอกว่าเป็นคนอุทัยธานีเนาะนะครับรับราชการเกษียณมาแล้ว20 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่บ้านเฮาเป็นคนบ้านเฮาไปเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม่พันนีอยู่สุขขออนุโมทนาคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านเนอะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายพระนามัยแข็งแรงเนอะไม่เนอะก็เนอะกับได้รวมทำบุญมา 5,000 บาทครับป้อปันแม่นิดเสมอใจอันนี้เป็นต้นพระป่าทอดพระป่านะครับ 2,420 บาทคุณดัชนีฟาเชียวเลนิโคนะครับ 2,000 บาทแม่สุพินศักดิ์รุ่งพงษากุลนะครับ 2,000 บาทคุณสุขเสถียรพยอมยงคุณนงลักษณ์มุกดานะครับ 2,000 บาทร้อยตำรวจเอกพิชัยคุณไถจือฟูปิง 2,000 บาทคุณพ่อเชิดเกียรติคุณแม่จันฉายชัยมั่น 2,000 บาทคุณวลัยพันธ์โยธาราช 2,000 บาทคุณณประภาพิงกยางกูล 2,000 บาทแม่คุณพิมพ์ทองไคโตะนะครับ 2,000 บาทคุณสุดสายเอี่ยมสะอาด 2,000 บาทคุณบุญเลิศคุณขมูลแสนคำ 2,000 บาทคุณวรนุชคุณวรมุตมุดินนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10 2,000 บาทพ่อหลวงอินสอนแม่หลวงแสงจันทร์บุญธรรม 2,000 บาทคุณลำดวนคำแสน 2,000 บาทนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือว่าน้องแขกคำพกานะครับ 2,000 บาทท่านอาจารย์วันลบอาจารย์ทัศนีพิพัฒน์สมุทร 2,000 บาทคุณพรัญชัยชัยชนะนะครับพร้อมครอบครัวมิตรบริวาร 2,000 บาทคุณเกรียงศักดิ์คุณธัญนันท์คำฟูนะครับนี่คงจะเป็นลูกหลานนะของหลวงพ่อบุญเลิศนะครับ 2,000 บาทนะครับท่านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์คุณประนอมพรหมสุวรรณดีนะครับ2,000 บาทคุณป้อเชิงคุณทวีพรม่วงไหม2,000 บาทคุณกุสุมาสุกเกษม 2,000 บาทนะครับคุณจำรัดคุณนางเรือนมูลคุณเรือนมูลคันธรส 2,000 บาทคุณบุญเทียนจุธาจันทร์ 2,000 บาทคุณสำรวมคุณ
สุนีนะครับแทนกลาง 1,000 บาทคุณพันเทพจินานะครับธีรโรจน์วันนี้เพิ่นมาช่วยตกแต่งรถบุษบกเนี่ยเอาผ้ามาจีบเอารอบคันรถสวยสดงดงามนะครับ 1,000 บาทแล้วก็คุณอัมภัยหรือว่าคุณน้อยโยธาราช 1,000 บาทนางสาวกฤษณาพิงขยางคุณ 1,000 บาทคุณประเสริฐคุณอัมพันธ์ดวงสร้อย 1,000 บาทคุณจันฟองโยธาราช 500 บาทคุณพ่อสุชาติคุณแม่สุพินปัญญาดวน 500 บาทคุณแม่เตรียมตาดวงสร้อย 500 บาทคุณจินตะสุพางคุณสุริพรหวังทรัพย์ทวีอุทิศให้กับยายสุดใจเฮงเจริญพงษ์และก็เจ้าภาพพรุเสียงนะครับคุณออนสิริพิมพ์วิชัยศรีคุณดัชนีฟาเจียวเลนิโคนะครับคุณบรรลือคุณนารีรัตน์นางสาวจุธามาศวงเรือนและอนุโมทนากับท่านดร.เอกพลพงษ์พิกุลดร.นิตยาพงษ์พิกุลนะครับจากโรงเรียนพงษ์พิกุลเชียงใหม่สันทรายเฮานี่นะครับจำนวน 111,999 บาทนะครับได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องเขาทุกหมู่เนอะนะครับทุกหมู่เลยนะครับและทุกคนทุกท่านทุกต้นที่มาร่วมทำบุญนะครับ
กับขณะนี้เรารอนะครับขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่จะแห่มาจากโลตัสนะครับแล้วก็มารับพิธีรับคณะของแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ที่รพสตสันขยอมนะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องเนอะศรัทธาที่อยู่ตรงบ้านยังไม่ได้มาร่วมแห่ขบวนจะมาร่วมสวดมนต์ตัวนะครับก็ขอเรียนเชิญเนอะนะครับเวลาแดดร่มลมตกนะครับสบายเนอะอากาศในวันนี้นะครับบ่ฮ้อนตะเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันบุญเป็นวันกุศลเนอะนะครับเป็นวันที่นะครับเราได้อัญเชิญเทวาอารักษ์ทั้งหลายครับมาเป็นสักขีพยานมาปกปักรักษาในวันนี้นะครับตอนกับผมก็ใกล้เลยเนาะเดี๋ยวสักกรรมก็จะมาแล้วนะครับใจเย็นๆเนอะกับอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนทุกท่านนะครับที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการนะครับทำบุญกับวันพรุ่งนี้นี่เวลาเริ่มตั้งแต่ 8:09 นาทีเนี่ยนะครับจะได้ทำพิธีบวงสรวงบวงสรวงนะครับณศาลาปฏิบัติธรรมแต่เจ้าเฮาบวงสรวงเสื้อว่าวันพรุ่งนี้เฮาบวงสรวงนะครับก็เรียกว่าที่ศาลานะครับบำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับโดยหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตนะครับเจ้าคณะตำบลนะครับสันพระเนตรสันทรายน้อยนะครับวัดสันศรีเวลา 9:39 นาทีจะได้เรียนเชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลนะครับพระสงฆ์จำนวน13รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีบรรจุพระเนตรนะครับพิธีบรรจุอุณาโลมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจิกโมลีพระพุทธสันสีสถิตพจนาพรหลวงพ่อทันใจนะครับกึศสิ่งใดก็จะได้แบบทันใจนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอาจจะได้กล่าวคำถวายกล่าวคำถวายแล้วก็ประเคนเครื่องไทยธรรมนะครับพระสงฆ์อนุโมทนาหมู่เฮาท่านทั้งหลายก็จะได้กรวดน้ำหมายตาลวันทาหลวงวันทาน้อยกราบอำลาพระรัตนตรัยก็เป็นเซตพิธีเนอะนะครับนอกจากนั้นนะครับในวันที่7ถึงวันที่9มิถุนายนนี้เวลา 15:00 บ่าย 3 โมงก็จะมีพิธีบวชเนกขัมมะถืออุโบสถศีลนะครับที่วัดสันขยอมของเฮานี่นะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องได้มาปฏิบัติธรรมเนอะสร้างศาลาไว้ก็เพื่อที่จะได้ปฏิบัติธรรมชำระขัดเกลาจิตใจนะครับอย่างเฮามาฮือตาลนะครับในเบื้องต้นนี่ก็เขาเรียกว่าขจัดมัจเฉรธรรมหรือว่ามัจฉริยธรรมความตระหนี่ที่เหนียวเมื่อเฮาเป็นผู้ฮือนะครับก็ทำแสดงว่าเฮาได้ขจัดความโลภลงไปเพื่อมันเบาบางนะครับดังนั้นนะครับการฮือตาลในเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นต้นทุนนะครับก็เป็นต้นทุนหนุนจิตให้มันดีเนาะนะครับเมื่อเราได้รักษาศีลได้รักษาศีลเพราะว่าจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ของสามเณรเป็นต้น227ของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับก็ทำให้เราเกิดความเมตตาเนาะเมตตานี่มันขจัดโทสะความดุร้ายลงไปนะครับย้อนหันข่าวที่มีละอ่อนไม่ยิงเนาะที่เป็นนำสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนมาเลี้ยงแล้วก็โคตรให้กับแฟน
แล้วก็ไปลงที่หมานะครับ อันนี้แสดงว่าขาดเมตตาเอาโทสะมานำชีวิตตัวเก่าโอ้โลกโซเชียลก็เดือดกับพี่น้องประเดี๋ยวโลกโซเชียลมันมาได้นะครับเนี่ยอย่างผ่านโซเชียลนี่ถ้าเนี่ยตังดีก็เสมอตัวไปในบางเตื้อนะแต่ท่านนะตังบดีนี่นะครับมันมีปัญหาเหมือนกับอีน้องคนนี้ครับก็มีก้ากำด่ากำแช่งกำจมนะครับแล้วก็ที่แน่ๆก็คือพิษพรบคุ้มครองสัตว์ตัวนะมาแมวนี่เพิ่นได้รับได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะมีโทษถึงขั้นติดคุกทั้งปรับทั้งจำนี่เป็นเวลาต่ออันต่ออีตามประมวลกฎหมายนี่เพิ่นได้รับการคุ้มครองนะเนี่ยอย่างลงไปต้องระวังให้ดีอันนั้นก็เป็นแค่โทษของทางโลกแต่ถ้าทางโทษของทางธรรมนี่นักหนาสาหัสพอสมควรนะครับนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับสุนัขมันบอกรู้เรื่องหรอกถึงแม้มันจะเป็นลักกินขนมก็ดีมันจะไปตื่นนั่นตื่นนี่มันตามสัญชาตญาณของมันโทษของมันก็แค่ดุด่าว่าตีเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราไปใจนะครับน้ำฮ้อนก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีเป็นการทารุณสัตว์นี่ผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์นี่มีโทษหลายอย่างพี่น้องโทษตึงตังโลกโทษตึงตังธรรมนะครับดังนั้นถ้าเรามีศีลมันก็จะช่วยเราเกิดความเมตตานะครับทำลายความโกรธความเกลียดลงไปได้นะครับทำลายความโกรธความเกลียดลงไปได้ก็ทำให้เราเป็นคนที่มีโทสะนะครับบางเบานะครับจะทำอย่างก็ดีขึ้นนะครับขอบคุณพี่ไอนะครับโอ้ปุ่นมาช่วยการช่วยงานตั้งเมื่อแต่เจ้าเลยนะครับคือพี่ไอพันเทพจีนาธีระโรจน์นะครับเปิดได้มาช่วยการช่วยงานมาประดับรถบุษบกคือสวยสดงดงามแล้วก็เอาน้ำมาถวายพระคุณเจ้ามามอบเพื่อกระป๋ออาจารย์ตัวเองนะครับตาน้ำได้เป็นเศรษฐีในพันเทพขอบคุณอนุโมทนาและสุดท้ายสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเป็นทานอันสูงสุดนั่นก็คือการภาวนาอบรมบ่มจิตใจจิตนี่เป็นสมาธิพี่น้องเฮาจะตานเต้าใดก็สู้เฮารักษาศีลบ่ได้เฮาจะรักษาศีลสักบ่ใดก็สู้เฮาบำเพ็ญภาวนาบ่ได้พี่น้องดังนั้นภาวนาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมีคุณค่าขอบคุณพ่อนะครับขอบคุณพ่อเอาไอติมมาให้นะครับคุณพ่ออนุสรณ์ยูสุขกับคุณแม่พันนียูสุขเอาไอติมลำมาให้ขอบคุณพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณขออนุญาตดื่มน้ำสักกำท่านพระคุณเจ้าพี่น้องเฮาที่อยู่ทางบ้านก็ดีนะครับพ่อหนาน74ขออนุญาตดื่มน้ำกินไอติมเย็นๆสักกำนะครับรอนะครับขบวนนะครับต้อนรับพระบรมสารีริกธาตุมาถึงเยอะก็ว่ากันแห่งกรรมนะครับขอบพระคุณครับ
ใจไว้กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยโผล่น้องนั้นไร้คู่ควรลมหนาวพัดพวนรวมที่เมืองท้องฟ้ายังกลืนดาวท้องนาต้นข้าวยังชูช่อเขียวน้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเที่ยวฝากใจไว้กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยโผล่น้องนั้นไร้คู่ควรลมหนาวพัดโชยเหมือนดวงเทียน ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องนาต้นข้าวยังชูช่อเขียวน้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนแม่คอยและนี่คือน้องกิมบุ้ย3 ดาว วันนี้เรานำเสนอในสไตล์ลูกทุ่งเต็มรูปแบบกันละกันรับฟังผลงานเพลงช้าบทเพลงนี้ เป็นบทเพลงที่มากด้วยคุณค่าและก็ความหมายในสไตล์ลูกทุ่งกับนักร้องสาวของเราน้องกิมบุ้ย3 ดาวผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเพลงรักบ้านทุ่งครับผม ครับขณะนี้รอนะครับรอขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับใกล้นะครับใกล้จะถึงแล้วเนอะนะครับพี่น้องที่จะมาตานก็มาตานได้นะครับช่วงนี้นะครับท่านพระครูสถิธุราธรนะครับท่านเจ้าวาดฮือปอนอยู่เนอะอนุโมทนาสาธุการครับเจ้าภาพโรงทานทุกคนทุกท่านเนอะในช่วงนี้นะครับบอกว่าจะเป็นโรงทานน้ำโรงทานข้าวปลาอาหารนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะขนมเส้นขนมจีนเนาะนะครับขอบคุณเนอะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับน้ำหวานน้ำดื่มโอ้นักหนาป่าป้านเนอะอนุโมทนาสาธุการนะครับ เรียนเชิญบรรดาพี่น้องเฮาทุกคนทุกท่านเนอะนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับขบวนนะครับใกล้จะถึงนักแก่แล้วเนอะ
ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารเด้อมีขนมเส้นนะครับ มีอาหารการกินนักหลายอย่างเน้อส่วนตัวแก้วนี้ที่ไม่ต้องขออนุโมทนานะครับกับท่านสจมยุราเนาะยุราตุนแก้วสจเขต3บ้านเฮานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานแหม1ชุดนะครับ 2,000 บาทอนุโมทนาสาธุกับท่านสจมยุราเนอะความจริงแล้วเป็นคนบ้านแม่สาว แม่สาวห้องไข่นี่เหรอนะครับเป็นห้องไข่นะครับเดียวกันเป็นละอ่อนมาด้วยกันในก่อนนะครับแล้วก็อนุโมทนากับคุณอาทิตยานะครับรัตนาพรพิษคุณกรไกรขันยอดอันนี้เป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้หรือว่าปีนี้นะครับยอด7 หลักขึ้นไป7 หลักนะครับแต่หลวงพ่อโมนบอกว่ามันต้อง8 หลักไก่เหรอมันต้อง8 หลักเกินไปอนุโมทนากับคุณอาทิตยากับคุณนะครับก่อนต่อเนื่องกันไปนะครับ แล้วก็เอาไอศครีมมาตัวยนะครับเอาไอศครีมมาตัวยนะครับหวานเย็นนะครับ แก้กระหายคลายร้อนอนุโมทนากับคุณอาทิตยารัตนาพรพิษนะครับและก็คุณกรชัยนะกรไกรนะขันยอดนะครับเจ้าภาพกฐินปีนี้ครับดีบิทนาเนอร์นะครับทดสอบ1-2กับพี่น้องนะครับใครจะร่วมทำบุญก็ขอเรียนเชิญทอดขอบคุณครับตาน้ำได้เป็นเศรษฐีเนอะถ่ายทอดนะครับทั้งภาพทั้งเสียงนะครับไปยัง147ทั่วโลกนะครับโดยสถานีวิทยุคลื่น104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับเมตตาบารมีธรรมในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิโจเจ้าอาวาสและผู้อำนวยการสถานีนะครับได้ส่งพระสงฆ์กับเจ้าหน้าที่จากวัดฝ่ายหินนะครับได้มาทำการถ่ายทอดหรือว่าไลฟ์สดในครั้งนี้ตัวนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกับพี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเนอะยังไม่ได้กินข้าวน้ำข้าวตอนข้าวแรงนะครับเรียนเชิญเนอะนะครับมีขนมเส้นนะครับมีขนมเส้นแล้วก็มีแฮมหลายอย่างเนอะข้าวกล่องก็มีนะครับน้ำหวานไอศกรีมนะครับแล้วก็มีหลายอย่างนะครับมีน้ำอย่างหลายอย่างเนอะปุ้นก็มีนะครับที่ไม่ได้ประกาศรายชื่อนะครับต้องกราบขอประธานอภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณท่านที่ได้เอาน้ำมาฮื้อเนอะนะครับน้
ผมนี่จริงคงว่ากินน้ำเย็นนะชอบน้ำธรรมดานะครับก่อนอนุโมทนากับนางสาวอรหนูโยธาราชนะครับคุณอรวรรณหรือว่าคุณหนูโยธาราชอุทิศไปหาป้ออุยปั่นแม่อุยดีนายบุญทรงเด็กหญิงสั้นโยธาราชแม่เรือนคำโยธาราชผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับขอให้จิตตาดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นได้มาปัตตาอนุโมทนารับอบุญกุศลที่นางสาวอรวรรณหรือว่าคุณหนูโยธาราชในครับโดยจิตใจพองแผ้วยินดีถ้าไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาแล้วนะครับก็ขอให้บุญนี้ไปเติมแถมสรีสัมปติที่ยิ่งกว่าเก่าปุณณะเมื่อปลายลุนขึ้นมาปกปักรักษายังนางสาวอรวรรณหรือว่าคุณหนูโยธาราชเป็นต้นเนอะคือได้มีสรีติคาอายุมั่นยืนยาวนะครับดูตั้งกินดูตั้งตาลนะครับคำจูดูแลยังวรพุทธศาสนาวัดสังขยอมไปเมินเสี่ยงเจนจิลาการอนุโมทนาครับคุณอรวรรณคุณหนูโยธาราชด้วยนะครับวันพวกนี้ท่านสจมยุรามาประเคนด้วยเนอะกลับมาประเคนด้วยนะครับท่านพระคุณเจ้าจำนวน15รูปจะได้มาเจริญพระพุทธมนต์นะครับในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระโมลีธาตุนะครับอุณลมโดยนะครับก็แล้วก็ยอดจิตของพวกนี้จะได้เกิดปัญญานะครับได้เกิดปัญญาสว่างสวัยในจิตในใจนะครับเกิดชาติหน้าชันใดก็จะได้มีปัญญานะครับมีวิชาแก่กล้าเรียนหนังสือก็จบป่วยนะครับวันนี้เราก็นะครับมาได้เอาบุญกุศลใกล้เข้ามาแล้วเนอะครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับกับเดี๋ยวสักกรรมก็คงจะถึงแล้วนะครับรอพี่น้องยังไม่ได้รับประทานอาหารมาเอาเข้ากล่องได้เลยครับเจ้าภาพเปิ้นยินดียินบานครับแป่งเข้ากล่องมานี่นะครับใครยังไม่ได้รับประทานมามาเลยนะครับกับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเป็นพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับอยู่แท้จะดีเนาะ ขึ้นจะใกล้แหมหน่อยอนุโมทนากับเจ้าภาพนะครับเข้ากองนี่อย่างครับนี่ไปสัมภาษณ์ไอ้ลิไอ้พัดมีของไผ่ครับผมร้านขายหวยหน้าอนามัยเนาะขายหวยหน้าอนามัยตัวกันก็ตรงน้ำดื่มด้วยเนาะน้ำหวานนะครับมีหลายอย่างน้ำแบบปัดก็มีเนาะน้ำนมก็มีนะครับกระชากไวมาที่นี่เนาะ ไวนะครับมาทางนี้เลยนะครับตึงน้ำเขียวตึงน้ำสีชมพูนี่เนาะนะครับผมดื่มไปแล้วกินนะครับลำอร่อยนะครับครับแต่กินนักก็ยังว่านั่นนะครับเดี๋ยวน้องหวานถามหา นะครับแต่บ่เป็นยังครับช่วงนี้นะครับมันฮ้อนบันดับกระหายคลายร้อนนะครับร้านขายหวยทางหน้านี้เนาะนะครับอนุโมทนาสาธุเป็นมีนะครับนะครับแล้วตั้งเพลเหรอตั้งเพลเป็นข้าวเปิ้นห้องข้าวอายังข้าวเหนียวมูลมีหน้ากุ้งก็มีหน้าป่าก็มีหน้าสังขยาก็มีหน้ากัดเอากะทิลาดตัวน้อยๆเอามันนูนใส่ตัวมันอย่ามันลำแท่นลำว่าพี่น้องเฮ้ยโอ้ยนะครับ
ตะกี้สบกิโลตีไปก่อนละโอ้เสียดาย โอ้ไปกินโรตีเบียก่อนนะเดี๋ยวเนอะเราขวาขาปิกเนอะขาปิกเนอะเดี๋ยวจะมาเนอะครับเดี๋ยวขาปิกจะมาฉันเนอะ อนุโมทนาสาธุครับเจ้าภาพโรงทานนะครับกลับมาสันขยอมนี่มันมีกั้นเนอะพี่น้องเนอะนะครับแล้วเข้ากองสายบ้านโจ้อะสายบ้านโจ้เนาะบ้านโจ้สังวัดตามมาบ้านโจ้นะครับขออนุโมทนาสาธุการเนอนะครับเพื่อกำลังรอกันก็มีนะครับมีชื่ออยู่เนาะอันท่านฟุกมาได้นะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับสถานที่ที่พี่น้องที่จะมาตั้งโรงทานถึงโรงทานน้ำถึงโรงทานเข้าป่าอาหารนะครับขอบคุณอนุโมทนาเนอรอแหมสักน้อยเดียวเนอนะครับแหมสักครู่หนึ่งเนอนะครับตอนนี้นะครับกำลังเช็คว่าอยู่ถึงไหนแล้วนะครับกับหลวงพ่อท่านพระครูสถิตุราธรเนาะนะครับใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะครับแฮมสกรรมน้อยเดียวถึงแล้วเนอะนะครับมีสายไฟหน่อยนะก็ก้อยมากันเลยกันนะครับหาทางแก้ไขเนอะตะกี้สักคู่มาเจ้านะก่อนที่จะบวงสรวงนะอย่างตกนะโยมปัจจัยเนาะปัจจัยหูบเนาะปัจจัยสำคัญมันเป็นอย่าง ก่อนที่จะบวงสรวงเสื้อวัดนี่นะครับถามท่านพระครูสถิตถามท่านพระครูปลัดติพงศ์ว่าปีนี้ใครเป็นเจ้าภาพกฐินว่ายังมามีเตื้อพอบวงสรวงเสร็จเนาะสักกรรมหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กๆได้ข่าวดีพอตอนแม่แรงมานะครับเขาก็ได้ประธานเจ้าภาพกฐินปีนี้แหละครับคือคุณอาทิตยารัตนาพรพิษนะครับกับคุณกรชัยกรไกรขันยอดนะครับจะมาเป็นประธานเจ้าภาพกฐินปี67นะพี่น้องเนอะหมู่เฮาก็ได้มาร่วมสาธุอนุโมทนากับคุณอาทิตยาและคุณกรไกรนะครับส่วนกำหนดวันไหนนั้นเดียวก็จะได้แจ้งให้กับบรรดาพ่อพี่น้องได้รับทราบกันครั้งหนึ่งนะครับแต่แน่นอนครับอาทิตยารัตนาพรพิษกับนะครับกรไกรขันยอดนี่คือประธานนะครับกฐินปีนี้ครับปี67นะครับถ้าท่านสจ.มยุราจะร่วมตัวก็ได้เนอะนะครับเอามาสัก5 ล้านเนอะนะครับท่านสจ.มยุราตุนแก้วสท.เกษามนะครับแล้วใครจะเป็นประธานสายร่วมตัวก็ได้เนอะนะครับเป็นประธานสายมีกันนักนะครับเอามาปลด เอาละปลดนี่เนาะคือศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเนอะพี่น้องเนอะนะครับทีนี้เขากล่าวว่าเขาจะปลดหนี้นะคือเป็นภัยนะครับครับจะขอเจ้าภาพกฐินปีนี้นะครับก็คือคุณอาทิตยาและคุณนะครับก
ไปนะครับทั้งสองท่านนี่นะครับได้มาปลดหนี้ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเรียบร้อยเนาะนะครับแล้วก็ประธานสายต่างๆเนอะนะครับเตรียมไว้นะครับจะได้ร่วมกันทอดกฐินมหาสามัคคีที่วัดสันขยอมของเราในปีนี้นะครับขอบคุณอนุโมทนาเนอนะครับเปิ้นว่าคนเฮาเป็นท่าขยันนะครับขยันหาแต่ไม่ขยันให้เนี่ยนะครับจะมีกินมีใช้แค่ชาติเดียวครับขยันหาแต่ไม่ขยันให้จะมีกินมีใช้ชาติเดียวขยันนะครับให้แต่ไม่ขยันหาชาติหน้าถึงจะรวยนะครับถ้าไม่ขยันให้และไม่ขยันหานะครับทั้งไม่ขยันหาและไม่ขยันให้นะครับเกิดชาติไหนก็ไม่รวยแต่ถ้าเราทั้งขยันหาและขยันให้นะครับเกิดชาติไหนก็รวยขยันหารวยไวขยันให้รวยนานครับให้ถึงสองอย่างนะครับก็จังทั้งรวยไวและรวยนานพี่น้องนะครับขอบคุณอนุโมทนากับเจ้าภาพทุกคนทุกท่านเด้อเนื่องจากว่าสัญญาณมันอยู่ไกลนะครับมันก็เลยขาดเกินพี่น้องต้องขอสุมาภัยเด้อเดี๋ยวใกล้เข้าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนอะกับหลวงพ่อสถิตุราธรอาจารย์มนไปรอท่าแล้วเนอะพอชะเง้อหาละกับเดียวเขาขึ้นไปตังบนเนอะไปสวดนะครับธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วยกันนะครับใกล้ละใกล้มาแล้วครับต้องขออภัยกับพี่น้องที่ใจยวดยานพาหนะผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเหมือนทุกวันที่ผ่านมาเนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางวัดสันขยอมได้จัดให้มีงานพิธีอัญเชิญพระสารีริกธาตุนะครับเพื่อที่จะได้บรรจุนะครับพระอุณาโรมพระเนตรพระโมลีจิกนะครับจะได้ประดิษฐานไว้ที่บนศาลาปฏิบัติธรรมชั้น2ครับท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารตอนเย็นเนอะยังไม่ได้เข้าแรงด้วยนะครับเรียนเชิญได้ครับโรงทานเรามีหลายนะครับจะเลือกเอาอย่างไรก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาทุกอันก็ไม่เป็นไรนะครับจะเอาทุกอันก็เจ้าภาพก็ยินดีเนอะนะครับ ตอนนี้ถึงหน้าวัดแล้วนะครับถึงหน้าวัดเกิด
อ่าอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาอยู่หน้าวัดเลยนะครับพร้อมกับคณะของแม่ชีนะครับพจนาพรวิศีวรพัฒน์นะครับประธานใหญ่นะครับใหญ่ในครั้งนี้นะครับพร้อมด้วยท่านดร.เอกพลนะครับพงพิกุลดร.นิตยาพงพิกุลนะครับที่ได้ร่วมทำบุญในแหมนะครับ1,999 บาทนะครับขอใกล้ถึงแล้วเพราะว่าหัวมันมาตั้งหน้าวัดแต่แหงมันข้างโรงเรียนอยู่นะครับใกล้ละนะครับ วันนี้อากาศสบายนะครับไก่มาแล้วเนอพี่น้องนะครับสำหรับขบวนนะครับถ้าเพิ่นมาถึงแล้วหมู่เฮาก็ต้อนรับเนอนะครับใครที่มีข้าวตอกดอกไม้จะโปรยต้อนรับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับแล้วจะได้อัญเชิญขึ้นไปตังบนเนาะไปบันดิษฐานไว้ที่ศาลาปฏิบัติธรรมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาถึงจะได้สวดมนต์นะพี่น้องเนอช่วยกันสวดมนต์หนังสือเตรียมไว้ละครับที่เก้าอี้แต่ละตัวนะครับที่อยู่บนศาลาปฏิบัติธรรมชั้น2นะครับมีเขาจะสวดธรรมจักรธรรมจักรกับปวัตตนสูตรตั้งแต่นะครับบทคัดอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวานะครับเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงปุณณจบเกียมกองมาเจเนอเอาอันนี้สักอันก็ได้ครับของใหญ่นะครับของตึงมงอันใหญ่สักอันนึงก็ได้ตีนะเวลาเฮานะครับอู้ถึงสวดถึงนะครับภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวานี่นะครับคุณเทวดา16จันฟ้า15จันดินนะครับจนถึงจันอกนิทกานะครับเราจะได้ตีกองดังๆนะครับอยู่หน้าวัดแล้วครับใกล้เข้ามาทุกทีอากาศสบายเย็นสบายวันนี้นะครับคนเฒ่าคนแก่ตั้งแถวนะครับพี่น้องศรัทธาเฮาตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลยครับเรียนเชิญตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเอา2ข้างต่างหรือว่าข้างเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับหลวงพ่อจะเข้าตั้งใดครับจะเอาตั้งปุ้นกะต่างซื่อเลยงั้นก็ตั้งแถวมาเลยตั้งแต่ปากประตูมาเลยนะครับตั้งแต่ปากประตูมาเอากับเพอกระท่านสจนำเลยนะครับท่านสจมยุรานะครับตุนแก้วสทเขต3สันทรายโดยสเกตสันทรายเฮาบ้านเฮานะครับได้เป็นลายสมัยแล้วนะครับสจนะครับเขาตั้งแถวตั้งแถวต้อนรับนะครับกระบวนอัญเชิญนะครับพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับครับนำโดยแม่ชีพจนาพรวิศีวรพัฒน์นะครับตอนนี้ได้ยินเสียงตุ้มมาแล้วนะครับไกลเข้ามาแล้วพี่น้องเข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวเรียนเชิญเลยนะครับเข้าแถวเข้าแถวเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับใครมีข้าวตอกดอกไม้จะโปรยนะครับก็เรียนเชิญเตรียมไว้เลยนะครับใกล้เข้ามาแล้วครับเรียนเชิญเจ้าภาพกฐินปีนี้เข้าแถวต้อนรับเลยนะครับคุณอาทิตยานะครับ
กับคุณกรไกรนะครับเรียนเชิญเลนเนอร์ครับเรียนเชิญเข้าแถวต้อนรับนะครับพิธีอัญเชิญบรมสารีริกธาตุเนอร์คุณอาทิตยาครับเรียนเชิญนะครับท่านกรไกรเพิ่นกำลังบวชอยู่เนาะครับเพิ่นบวชทีนี้9 วันนะครับตะกี้ได้อู้กันแล้วว่าจะเป็น3 เดือนนะครับ ขอบคุณนะครับคุณเอกพลพงษ์พิกุลและก็ท่านดร.นิตยาพงษ์พิกุลดร.ทั้ง2 ท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญในวันนี้ 111,999 บาทนะครับเอามานะครับวงโยธวาทิตนะครับนำหน้ามาเรียบร้อยนะครับครับจากโรงเรียนสันกำแพงนะครับสวยสดงดงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างยิ่งนะครับกับขบวนต่อมาพระสงฆ์องค์เจ้านะครับนำโดยท่านพระครูปรัตน์กิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์นะครับเข้ามาทางในเลยนะครับเอาทางนี้เนาะโชว์นี่หน่อยเนาะโชว์หน่อยดีครับโชว์หน้าเลยครับคุณครูครับโชว์หน้าเลยครับนี่ขบวนพิธีเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระจิกโมรีพระเนตรเนาะนะครับพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับทรงองค์เจ้านะครับน้องโยธวาทิตจากโรงเรียนสันกำแพงนะครับขอบคุณพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะทั้งที่ไปด้วยขบวนแล้วก็ทั้งที่ต้อนรับปากประตูวัดนะครับวัดสันขยอมพอนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปตังบนเนอะจะได้นะครับไปสวดทำจักรปวัตนสูตรด้วยกันนะครับเรียงแถวกันเนอะเรียงแถวแป๊บหนึ่งเรียงแถวแป๊บหนึ่งลูกเอาห่างๆกันด้วยกันนะลูกเนาะเรียงแถวห่างกันหน่อยหนึ่งครับเรียงแถวตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุอยู่ในรถบุษบกนะครับยังมาถึงจะเขาแบ่งช่องทางให้เพื่อนเข้ามาได้เนอะนะครับแบ่งช่องทางห่างเนอะนะครับตั้งแถว2 แถวนี่เลยนะครับครับตั้งแถว2 แถวนี่เลยนะครับต้อนรับเนอะแถมครั้งนึงจังฟ้อนเข้ามาตัวนะครับกับแบ่ง2 แถวนะครับเพื่องามๆเพื่อตรงๆเนอะครับของตึงนงก็นะครับโรงเรียนสันขยอมของเขานะครับคณะทหารหารนะครับจากค่ายกาวีระนะครับเขาจ้างฟ้อนต้นฮับเนาะนะครับเข้าแถวนะครับจัดแถวเนอะนะครับขอบคุณน้องๆนะครับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสันกำแพงนะครับสวยสดงดงามได้แสดงเต็มความสามารถในวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูท่านอาจารย์นะครับที่ได้นำลูกศิษย์ลูกหามานะครับในวันนี้ขอบคุณน้องๆโรงเรียนจากสันขยอมจากหลายที่นะครับขอบคุณอนุโมทนาเนอร์นะครับก่อนที่ขบวนนี้มานะครับจ้างฟ้อนจะได้ฟ้อนนี่สักยกกันเนาะ
ครับจังฟ้อนเขาจะได้ฟ้อนเห็นสักยกเนอะเอาตั้งแถวเข้าแถวเลยครับตั้งแถวเลยนะครับตั้งลำไมเนอร์นะครับต่อไปจะจังฟ้อนจะได้ฟ้อนต้อนรับนะครับพระบรมสารีริกธาตุเนอร์และคณะของแม่ชีพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์นะครับตอนนี้จ้างฟ้อนเริ่มฟ้อนนะครับพอจะคือเพิ่นได้ใจสมาธินะครับในการฟ้อนนะครับคนที่อีทที่เปิ้ลแล้วก็คือคนที่เป่าแน่แหละครับ แก้มปูดไปปูดไปปูดมานะครับนี่ใช้ความสามารถความอดทนด้วยนะครับเขาก็มีกิงกะลาด้วยครับหนังนกกิงกะลาตอนนี้นะครับใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะครับคือจังฟ้อนต้อนรับสักน้อยนึงเลยนะครับก็เป็นพิธีที่สวยสดงดงามอลังการเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เป็นความภาคภูมิใจของคณะศรัทธาวัดสันขยอมนะครับและพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านอนุโมทนาครับนะครับแม่ชีนะครับพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์กับคณะญาติธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
จากฟ้อนเล็บแล้วนะครับก็จะเป็นฟ้อนล่มฟ้อนจ้องนะครับฟ้อนจ้องแล้วก็กองสะบัดใจไอ้บรรจงเนอนะครับจากนั้นเราจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบนชั้น2นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คณะจ้างฟ้อนเทรนเนอร์นะครับจากจ้างฟ้อนและบรรจงครับจะเป็นฟ้อนจ้องเนอกับฟ้อนจ้องแล้วก็กองสะบัดใจเนาะฟ้อนจ้องเลยครับเปิดเพลงเลยเนอฟ้อนจ้องนะครับ
เชิญรับชมนะครับและทัศนาชมเนอร์ครับและจะมาได้บรรยายต่อไปเนี่ยนะครับต่อไปเป็นกองสะบัดใจเนอร์
กิงกะลากับโตบ่แล้วใจว่าขอร่วมอีกสักหน่อยนะถ้าจบนี่แล้วพี่น้องสองข้างทางเกียมนะครับเข้าแถวนะครับเกียมเข้าแถวเลยเนอะนะครับใครมีข้าวตอกดอกไม้ที่จะโปรยก็โปรยแห่งครั้งนะครับก่อนที่นะครับก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับขึ้นมาประดิษฐานไว้ตั้งบนศาลาปฏิบัติธรรมชั้น2นะครับครับจบจากชุดนี้แล้วนะครับแม่ชีนะครับกับคณะนะครับจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาบนไว้ตั้งบนนะครับเข้าแถวเลยเนอะเข้าแถวถึงสองข้างต่างนะครับเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับครับเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับกับเตรียมอย่างให้เรียบร้อยเนอะเข้าแถวให้เป็นระเบียบนะครับตั้งแถวให้เป็นระเบียบให้มันกว้างพอสมควรที่รถบุษบกนะครับจะเข้ามาได้นะครับกับตั้งแถวให้เรียบร้อยนะครับตั้งแถวให้เรียบร้อยเนอะกับขณะนี้นะครับเรากำลังอัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับมีทั้งจะได้มาใส่บรรจุนะครับพระเนตรพระอุณาโลมพระจิกโมลีนะครับกับโดยแม่ชีนะครับพจนาพรวิศีวรพัฒน์กับคณะนะครับกับจะได้อัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับอันศักดิ์สิทธิ์กลับมาประดิษฐานไว้ที่ฐานันตระอันวิเศษสาราปฏิบัติธรรมชั้น2นะครับของวัดสันขยอมของเขาเนอร์นะครับพี่น้องอยู่สองข้างทางนะครับเตรียมเนอร์เข้าตอกดอกไม้ที่เขาจะโปรยนะครับกับตอนนี้แม่ชีนะครับพจนาพรวิศีวรพัฒน์นะครับกับสุดท้ายนี้จะมีวงโยธวาทิตด้วยนะครับไอ้บรรจงครับเอากับนี้อยากจะให้พี่น้องได้ชมภาพบรรยากาศที่เขาถ่ายทอดออกไปนะครับในการพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
นะครับพระธาตุจิกโมลีพระอุณาโลมพระวรเนตรนะครับพระอุณาโลมเนาะนะครับนำโดยท่านพระครูสถิธุราธรพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนและแม่ชีนะครับพจนาพรวิศีวรพัฒน์นะครับพร้อมกับคณะเนอกับวงโยธวาทิตของสันกำแพงก็ได้บรรเลงนะครับถวายเนาะเป็นพุทธบูชานะครับต่อพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้เป็นสิ่งที่หมู่เฮานะครับคือมันม่วนอกม่วนใจเนาะนะครับแล้วก็มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งเนอะครับก้อยหลีกทางขึ้นมาเนอะก้อยขึ้นมานะครับเอาไม่ชีพอคนดูแลพอตัวเนอะนะครับเดี๋ยวขึ้นมาตังบนแล้วเราจะได้เรียนเชิญแม่ชีนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้ไหว้พระแล้วก็จะได้สวดมนต์นะครับนิมนต์พระสงฆ์ข้าเจ้าขึ้นมาตังบนเตเนอร์นะครับนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าวัดสันขยอมนะครับขึ้นมาตังบนเตเนอร์ครับเขาจะได้นะครับนำพระสารีริกธาตุนะครับมาไว้ที่ข้างบนนะครับและจะได้ช่วยกันสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับขณะนี้พระบรมสารีริกธาตุนะครับได้ขึ้นมานะครับบนศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้ประดิษฐานเอาไว้นะครับแล้วเราจะได้ทำพิธีไหว้พระสวดมนต์นะครับเจริญจิตเมตตาภาวนาแผ่เมตตานะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับนิมนต์พระสงฆ์เจ้าวัดเฮาเนอร์นะครับบันทึกภาพเทศกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับกับบันทึกภาพเพื่อเรียบร้อยนะครับกับเดียวนะครับทางด้านล่างก็ได้ยุติการใช้เสียงเนอะขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนเลยครับน้องๆที่มาร่วมแสดงในวันนี้นะครับถวายการต้อนรับในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับกับขอบคุณอนุโมทนาเนอะขอให้ทุกคนทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่และการงานการเรียนนะครับเหมือนกันทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับกับแห่ออกไปจนพ้นเนอะกับออกไปจนพ้นกับเดียวหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับหลวงพ่อใหญ่อำเภอสันทรายนะครับวัดเข้าเต้นหลวงนะครับเดี๋ยวสกรรมก็จะเดินทางมานะครับนิมนต์พระสงฆ์เจ้าวัดเฮากันเนอะขึ้นมาก่อนนะครับกับนิมนต์ทุกรูปนะครับแล้วก็เรียนเชิญพระพี่น้องศรัทธาเนอะนักศิลป์นักบุญทุกคนทุกท่านขอบคุณไอ้บรรจงด้วยนะครับที่ได้เป็นวิทยากรนะครับเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุได้อธิบายเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องที่ร่วมขบวนได้รับทราบกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกับขณะนี้เรานะครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาไว้ที่บนศาลาปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเรียนเชิญคุณครู
นะครับผู้นำรอนักเรียนมาแสดงนะครับเรียนเชิญโรงเรียนสันกำแพงกับโรงเรียนสันขยอมแม่สานะครับมารับรางวัลเนอร์ครับครับนั่งนอกก็ได้นะครับนั่งนอกก็ได้เนอร์ครับขอบคุณนะครับคุณเอกพลเนอร์ท่านดร.เอกพลเรียนเชิญนะครับท่านดร.เอกพลนะครับท่านด็อกเตอร์นะครับเอกพลพงษ์พิกุลท่านด็อกเตอร์นิตยาพงษ์พิกุลเนอะขึ้นมาตังบนนะครับมาร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับมาสวดมนต์ด้วยกันเนอะเรียนเชิญตัวแทนของโรงเรียนแม่สาเนาะแล้วก็โรงเรียนสันกำแพงนะครับครับได้มารับรางวัลจากท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนเนอะนะครับครับเรียนเชิญสหาที่นั่งเลยครับสหาที่นั่งเลยเนอะเรียนเชิญเลยครับที่ว่าหนังสือนี่วางไว้บ่ได้ครับเอาหนังสือวางบนที่โต๊ะได้เนอะนะครับบ่ได้มีไผ่จองนะครับมีแค่เอาหนังสือมาวางไว้เพื่อเขาจะได้สวดด้วยกันบ่ได้เนอะนะครับถ้าว่าเก้าอี้มันแบบปอดเจินด้านนอกนะครับลมเย็นสบายเนอะนะครับครับเรียนเชิญเลยครับทุกท่านครับเรียนเชิญครับกับพรหลวงพ่อท่านพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับเจ้าคณะอำเภอสันทรายสักครู่หนึ่งนะครับมอบกันเนอะท่านพระครูสถิตธุราธรนะครับกับเรียนเชิญครับตัวแทนของโรงเรียนสันกำแพงก็โรงเรียนแม่สาเนาะนะครับที่ได้มาร่วมแสดงในวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุม่วนขนาดนะครับขอบคุณท่านพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรตินะครับท่านรองผู้กำกับสพ.สันทรายเฮานะครับที่ได้นำนะครับทีมงานมาร่วมอนุโมทนาในวันนี้ตัวนะครับกับเรียนเชิญสหาที่นั่งเลยนะครับที่ยังว่างๆอยู่นะครับเรียนเชิญเลยนะครับกับเรียนเชิญเลยนะครับกับเรียนเชิญเนอร์นะครับขณะนี้แม่ชีนะครับแม่ชีพจนาพรนะครับวิศีวรพัฒน์พร้อมกับคณะญาติธรรมนะครับซึ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็พระอุณารมณ์พระเนตรนะครับได้มาประดิษฐานไว้นะครับณทานันตระอันวิเศษนะครับศาลาปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยกับลำดับต่อไปนะครับถ้าหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับเจ้าคณะอำเภอสันทรายครับได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเราจะได้ประกอบพิธีในเบื้องต้นจะได้เรียนเชิญท่านแม่ชีนะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเอาไหว้พระแล้วก็จะได้นะครับอัญเชิญเทวดาเนาะนะครับจะได้อาราธนาพระปริตนะครับพระสงฆ์จะได้อัญเชิญเทวดาจากนั้นจะได้สวดนะครับจะได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตตนสูตรนะครับอันเป็นปฐมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงโปรดปัญจวัคคีย์นะครับที่ป่าอิสิมฤคทายวันนะครับอิสิปตนมฤคทายวันวันนี้นะครับแม่ชีพจนาพรวิศีวรพัฒน์นะครับได้นำคณะนะครับ
อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ขณะนี้ท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับน่าจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมจะได้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเป็นนะครับพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษนะครับบอกกับทั้งท่านเลขานะครับพระอาจารย์พระมหาสมบูรณ์นะครับนิมนต์เนอร์นะครับท่านอาจารย์สมบูรณ์ประคองหลวงพ่อขึ้นมาด้วยเนอร์นะครับกับนิมนต์ขึ้นมาตั้งบนเลยครับหลวงพ่อจะมาเป็นกำลังใจมาเป็นลักชัยเนอะในฐานะเป็นเจ้าผู้ปกครองนะครับวันนี้ท่านตำรวจพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรตินะครับท่านรองผู้กำกับสันทรายนะครับก็มาร่วมนะครับในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับต้องขออนุโมทนากับท่านรองเป็นอย่างยิ่งนะครับครับตอนนี้หลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับกับท่านเลขาพระมหาสมบูรณ์นะครับกำลังเดินขึ้นมาตั้งบนศาลาปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้เราจะได้สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนอะสถาเปิดไปที่บทคู่มือสวดปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติโดยจากวันนี้จะได้ให้หลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยได้เป็นผู้นำขณะนี้นะครับหลวงพ่อท่านพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเขาแต้นหลวงนะครับขึ้นมาละนะครับอาจจะเวลาน้อยเนอนะครับกับหลวงพ่อมีเมตตาอย่างสูงนะครับเดินทางมาพร้อมกับท่านเลขาพระมหาสมบูรณ์นะครับพี่น้องเขาตั้งนี้ยังว่างจะนักเรียนเชิญเนอร์นะครับเยี่ยมหนังสือไว้เนอร์เอาได้สวดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับกับนิมนต์ครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อนั่งหน้าที่เป็นประธานสวดเลยเนอะนะครับก่อนนี้เราก็เหมือนกับได้สวดมนต์ต่างพี่น้อง วันนี้เหมือนกับสมโภชก่อนเนาะนะครับก่อนที่พระคุณเจ้าจะมาเจริญพุทธมนต์อย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้หมู่เฮาสวดด้วยกันก่อนนะครับสวดแบบพระสงฆ์เกิงเจ้าบ้านนะครับ
อ่าท่านพระคุณเจ้าเขาขยับขึ้นมาตั้งบนเน้อนะครับ ขยับขึ้นมาตั้งบนเลยนะครับเมื่อเช้านี้โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ในโอกาสนี้ศรัทธาคิดว่าคงจะพร้อมคณะสงฆ์ด้านบนก็พร้อมแล้วโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเป็นต้นเป็นประธานนิมนต์หลวงพ่อวันพรุ่งนี้หลวงพ่อมีภาระศาสนกิจต้องไปโรงพยาบาลก็ขอเมตตาหลวงพ่อได้มาในโอกาสช่วงแรงนี้เพื่อเป็นการฮับพระบรมสารีริกธาตุที่จะไปบรรจุบนเสียนเนื้อเสียนของพระพุทธปฏิมาประธานปฏิมากรอันมีนามว่าหลวงพ่อพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์หลวงพ่อตันใจนะในโอกาสวันนี้ก็เจริญพรพ้นาน74ได้ดำเนินต่อไปครับขอบคุณท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนนะครับจากนี้ไปกระผมขอได้รับเกียรติจากนะครับแม่ชีพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์นะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนบาทน้ำพระพุทธมนต์เป็นลำดับไปนะครับกับทุกคนทุกท่านอยู่ในการสงบกายสงบวาจาสงบใจนะครับได้ประนมมือขึ้นในขณะที่แม่ชีพจนาภรณ์นะครับวิศรีวรพัฒน์นะครับได้จุดเทียนซ้ายหมายถึงพระธรรมเลิศนะครับสุดประเสริฐบันเจิดยิ่งกว่าสิ่งใดส่วนเทียนขวาว่าโดยพระวินัยเป็นธงชัยให้เคียงอยู่คงคู่กันธูป3 ดอกพระวิสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดอกไม้ในแจกันอันสวยสดท่านสมมุติว่าเป็นพระสงฆ์ทำรงศรีนะครับแม้จะมีมากมายหลายพันมารวมกันแล้วงดงามพร้อมเพรียงเช่นกับพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหมดนะครับครับจากนั้นนะครับแม่ชีนะครับพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์จะได้ไปจุดเทียนนะครับน้ำพระพุทธมนต์ต่อเลยนะครับให้เป็นวันสต็อปเซอร์วิสนะครับครับไปที่บาตรน้ำมนต์ต่อพี่นันครับที่บาตรน้ำมนต์ที่หลวงพ่อจะได้ประเคนบาตรน้ำมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ประเคนพานขอศีลด้วยนะครับส่วนขันตั้งนั้นนะครับประเคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับนิมนต์พระสงฆ์ครับนั่งขยับเข้ามาขึ้นข้างบนเลยนะครับพานขอศีลตรงนั้นครับแม่ครับครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะครับแม่ชีพจนาภรณ์วิศรีวรพัฒน์นะครับประธานใหญ่นะครับได้กลับมานั่งที่รับรองนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ6 โมงแม่มีภารกิจอีกนะครับเดินสายไม่หยุดเหมือนกันกับพวกเรานะครับครับขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างยิ่งครับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน
ได้อยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจได้ประนมมือขึ้นแล้วก็กราบพระพร้อมกันนะบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามกล่าวคำบูชาดอกไม้ไหว้พระสมทานเบญจศีลพร้อมกันนะบัดนี้อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาธานาเวระมะนี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตังปรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตังปรูทะมังคลัง ศรัทธาเปิดบทธรรมจักรวรรณสูตรในหน้าที่38เนอะเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโคศลนำวิจัยจะได้นำพระเรตัวนำเมตังสมเมธาปทันตาอวิเคตาจิตตาพระเรตังบนันโตสักเคกาเมจรูเบคริสิกรตเตจันดาริเกวิมาเนทิเพลเตจาราเมวัตุมิเกเตกุมาชยันทุเทวชลทลาวิสเมยะคากันดปนาคาธิทันดาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวโนสุนันตุธรรมสวนาคาโลอยัมปทันตาธรรมสวนาคาโลอยัมปทันตาธรรมสวนาคาโลอยัมปทันตาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติธังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยทักขินยโยระนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติสุตังเอกังสมัยยังภะคะวะภารณสียังวิหารติอิสิปตันเนมิคาตาเยตัตระโคปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทะเวเมภิกขเวอันตาปปาจิเตนานาเสวิตาพาโยจายังโสกามาโสขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโทจันนิโกอนาริโยอนัตถสันโยจายังอัตตากิลมะฐานุโยโคทุโกอนาริโยอนัตถสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุกัมมะมัจจิมาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลนิยานะนิอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายาวัตติกะตะมาจาสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุญาณกาลานิอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสัมวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตจิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสาภิกขเวมัจฉิมาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะละนิยานะกะระนิอุปสัมมายะอภิญญายะกายะนิพพานายาสังวัตติอิทังโขปันนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขังทุกขมารณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมานัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโกปิเยหิวิปโยโคทุโกยัมปิฉังนัลละตัมปิทุกขังสังคีเตนะปัจจุปันธานักขันธาทุกขาอิทังโขปันนะภิกขเวสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะสหคตัตระตัตราพินันทิเนเสยะทีทังกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโขปันนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสาเยวะตัณหายาอาเสสะวิราคะนิโรโทจาโคปะสัพโพมุตติอนาระโยอิทังโขปันนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคไสยะทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาจิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิฏฐิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโสธัมเมโสอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติธัมโมปานิธัมทุกขังอริยสัจจังปาลิยายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโก
โอทาปาติตังโคปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอานันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญา โอทาปาติวิชา โอทาปาติอาโลโกโอทาปาติอิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโลโกโอทาปาติ ตังโคปานิตังสมุทัยโยอริยสัจจัปปะหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโส ธัมเมสุจักขุง โอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโลโกโอทาปาติตังโคปานิตังทุกขสมุทัย ทัยโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโสธัมเมสุจักขุงโอทาปาติ ญาณังโอ โอ ทา ตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอโลโกโอตาปาติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว เปอานันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอโลโกโอทาปาติตัมโมปะเนนันทุกานิ นิ โร โร โธ โธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโสธัมเมโสจักโขโอตาปาติ ญาณังโอ โอ ทา ตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอโลโกโอตาปาติตังโคปานิตังทุกขานิโรโธสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักโขโอตาปาติญาณังโอ โอทาปาติปัญญาโอ โอ ทา ตา ปา ปา ติ ติ วิ วิ ชา ชา โอ โอ ทา ตา ปา ปา ติ ติอโลโกโอตาปาติอิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภูเพอนันโดโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญา โอตาปาติวิ วิ ชา ชาโอทาปาติอาโรโก โอ โอ ตา ทา ปา ปา ติ ติ ตั ตั ง ง โก โก ปา ปา นิ นิ นั นั ง ง ทุ ทุ ก ก ขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพ สุเตสุธัม เม เม โสจักโกโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอโลโกโอตาปาติตังโคปานิตังทุกขานิโรธาปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตโสธัมเมโส จักขุงโอทาปาติ ญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอโลโกโอตาปาติยาวากิวันจะเมภิกขเวอิเมโสจตุโส อริยสัจเจ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตัญญานาทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังเทวเกโลเกสัมมาลเกสัพพมเกสัสสะมณะพระมณิยาปัจจายะสเทวมนุสยะอนุตตรัง สัมมาสัม โพ พุท ธิงอาภิสัมพุทโตปัจจายาสิยโตจะโขเมภิกขเวอิเมโสจตุโสอริยสัจเจโส วันติปา ริวัตตังทวาทสากรังยะถาภูตังยานาทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังภิกขเว เทวเกโรเก สั สั ม ม มา มา ลั ลั ง ง เก เก สั สั พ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  ม ม เกสัสสะมานาพระมณิยาปัจจายาสเทวมนุสยะอนุตตรังสัมมา โพธิงาภิ พิ สั สั ม ม โพ โพโตปัญจยาสิญญาณังจะปานะเมทัสสนังอุทาปติอากุปะเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิ บุนา ภาวติอิทัมมะโวจะภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียาภะ ตุภะคะวะโตภาสิตังอาภิ พิ นั นั น น ตุ ตุ นิ นิ มั มั ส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  มิ มิ ง ง จา จา ปาปายายยาวายาระคณสมิงพัญญบาเนอายัสสมมาโตโกทัญญาสาวิราชังธรรมจักโกโอตาปาติยังกิจจิสมุทัยะธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติ ภาวติเตชะภะคะวะตา ธรรมจักเกนะกุมเม มุสเวโส เอตัมภะคะวะตาภาลังสิยัง ภาลัง สิปัตตเน คาคาเย อนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวันติยังสัมปันเนนะวะปัมมันเนนะวะเทเวนะวะปะเรนะวะพะมุนะวะเกนะจิวะโลกัสสะเมเต
เทวานังสัตตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวาเมมาเทวาสั สั ท ท ธา ธมานุสาเวสุเนมานาไทนะวัณังสัทธังสุตวา ปาเรเนเมตาวาสวัตถิเทวาสัทธามานุสาเวสุปาลาเนมิตาวาสวัตถินังเทวานังสัทธังสุต ตัว วา พัมมากายิกาสัทธามานุสาเวสุพัมมากายิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมาปาริสัจจา เทวาสั สั ท ท ธา ธามานุสาเวสุพัมมาปาริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมาปาโรหิตาเทวาสัทธามานุสาเวสุพัมมาปาโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพัมมาเทวาสัทธามานุสาเวสุมหาพัมมานังเทวานังสัทธังสุตวาปาราช ปาเทวา สัทธามานุสาเวสุปาริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธามานุสาเวสุอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสาราเทวาสัทธามานุสาเวสุอาภัสสารานังเทวานังสัทธังสุตวาปาริตาสุภาเทวาสัทธาสาเวสุปาริตาสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาสุภาเทวาสัทธามานุสาเวสุอัปปมานาภานังสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภากินากาเทวา สนุสา สาเวสุสุภากินากานังเทวานังสัทธังสุตวาอาสัญญีสัตตาเทวาสัทธามนุสา เวสุ สัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัพพันลาเทวาสัตตามนุสาเวสุเวหัพพันลานังเทวานังสัตตังสุตวาอาวิหาเทวา สัทธามานุ สาเวสุอาวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัตตามนุสาเวสุอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสะเทวาสัตตามนุสาเวสุสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตามนุสาเวสุสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอันนิทกาเทวาสัตตามนุสาเวสุเอตัมภะคะวะตาภารานาสิยังยิสิปัตตะเนมิกะกายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสัมมันเนนะวาสัมมันเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาภัมมุนาวาเกนะจิวะโลกัสสมิติอิตินาเตนะคาเตนะมโหเตนะยาวะพระมโลกาสัทโธ ภูคา ทีอายัญจาตาสาสหัสสีโลกะธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอัปปะมาโนระโลโอภาโสโลเกปะตุระโหสีอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาอะภะโขภะขาวาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวะตะโพอัญญาสิวะตะโพโกทันโยติอิติหิทังอายัสสะมาโตโกทันโยเขาทันโยตะเววะนามังอโหสิติธรรมจักกัปปวัตตนะสุตังนิธิตัง จายโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตาหิกาทายาตังวาคันหาหิเทวะเรวะเชวะธรรมรันเทอมนุเสหิปวะ วะเกพยาเกนะเกวิเศปุเตอาการามารเนนะจะสัพพะสัมมามาระนา โตท
ทาปิตัว กาลังมาลิตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัตตาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาลิกิตังจิตติตังปุชังหระนังเทสังนังสุตตวาตัสสะอายุปวัตติมนุสานังกะกุกังติติกังราสังอัมพิรังราวะนันเจวาสัพพะพยาธิวินัสสันโตเอกาทวิติจโตชาสัตตาทีนังตถายาวะทุกาวินัสสันโตชีวิตานังทะทันโตเตชีวิตานังนันตสังอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัตตาชีวิตานังจโยทัตวาอังอุตตมังวาลังสะลีลังทุกขังนาสิทธิเพสัสสังฆานามุตตมังตัสสะมะกะเลยยะกัลละยานังสัมปรายานังปุญญานิปาราโรกัสสมิงปาติตาโหติปานินาอิมินาชีวิตาเนนาภาวิสติติกายุกาสัทธาโหนโตสุขิตาโหนโตสัพพทายโยโสทะคาติสักกัจจังเตสุตาติสุนานาปัลลังวรันทัตตัวชีวิตานังมหาปัลลังเอวังมหิทธิกาทิทังปุญญาสัมปทาตัสสมาธิราภสังสันติปันทิตากตะปุญญาตันติอัตถิอุณสาวิจัยโยนิจิโตติเตโชจยสิทธิมหิติมหาปุณาปริเมตตาปุญญาธิกาลสะสัพพันตรายานิวรณะสมัตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวะติงสัมมาหาปุริสารกัณานุภาเวนะอสิตายาปัญจยานานุภาเวนะทุตระสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะหารานุภาเวนะยะยะธัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตละธัมมานุภาเวนะอากัมขิกามกานุภาเวนะอัตตสมาปฏิญานุภาเวนะชละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณาทัสสะภรญาณานุภาเวนะปัญญุตายานานุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยังสัพพโลกาสุขุปัตตวานุมานังมนัสปยาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังฆปะตุยังสัมมิตันตุติกายตาตุยังโหนตุสัตวัสสะชีเวนะสัมบังคิโกโหตุสัพพทากาสัพพพะตวะนามหาสมุทธาอรักขตาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันโตจเนตุกาปยาปตาจเนปยาโสกาปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปายิโนเอตาวตาจามิสัพพะทังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาปิรตาโหตุกัจจันตุเทวตาพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกานังยังพลังอรหันตานันจาเจเจนาลักขังปันตานิสัพพะโสปารมาลาภาสันตุเตปะละมังกันังวิสาสะปารมายตินิพพานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุบัดนี้พระสงฆ์ทั้งมวลนะครับอันมีท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยนะครับประธานสงฆ์ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับธรรมจักรปวัตนสูตรมงคลจักรวาลใหญ่อธิอุณหัสสะวิจัยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนตัวของเจ้าภาพพร้อมกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านจากนี้ไปเราจะได้กล่าวคำถวายกัปปิยทานนะครับ
แล้วก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูนะครับปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเข้าน้อมถวายเป็นลำดับต่อไปนะครับตั้งนะโม3จบพร้อมๆกันว่าตามพิธาจารย์นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยะพันธานิสะปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยะพันธานิสะปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยะชนานังทีครัตตังหิตายะสุขายะวัฒนายะโชติกายะวิปุละถาตุจิรายะจะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องกัปปิยพันธ์กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องกัปปิยพันธ์กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อความมั่นคงไพบูรย์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทินสาธุครับนิมนต์ครับบัดนี้พระสงฆ์อันมีหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยหลวงพ่อเจ้าอำเภอสันทรายวัดเขาแต่หลวงได้นำพระสงฆ์องค์เจ้าวัดสันขยอมโดยมีท่านพระครูสริธุราธรเจ้าวาดในโอกาสนี้การถวายประเคนพระสงฆ์นั้นจะมีอีกชุดคือวันพรุ่งนี้แต่วันนี้อาจจะได้เจริญพรท่านที่มาได้มาวันพรุ่งนี้ได้เป็นผู้ถวายประเคนในชุดที่หนึ่งนั้นจะได้ถวายต้นขอเจริญพรเรียนเชิญท่านผอ.ฉัตรพงศ์บอกแก้วท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันขยอมได้ถวายที่พระพุทธก่อนซึ่งเป็นต้นที่ศรัทธาญาติโยมญาติธรรมได้ทำการร่วมทำบุญในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุท่านผอ.ยกไปที่แต้นแก้วเลยชุดต้นมะป่าทุกคนทุกท่านสาธุพร้อมกันเนอะสาธุสาธุสาธุและในโอกาสที่ทางท่านอาจารย์ดร.นิตยาพงศ์พิกุลท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพงศ์พิกุลผู้รับใบอนุญาตได้ปรารภและปฏิสันถานกับอาตมาภาพได้มาพอมากอยก็อยากจะให้ศาลานี้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปในส่วนของแอร์ก็ได้ปรารถนาในโอกาสนี้พร้อมทั้งดร.เอกพลพงศ์พิกุลได้ตั้งพระป่าหรือว่ากฐินในอนาคตได้ตั้งไว้ 100,000 บาทขอศรัทธาญาติโยมสาธุการพร้อมกันเด้อ199,999ในโอกาสต่อไปนะก็จะได้ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.นิตยาพงศ์พิกุลได้เข้าถวายหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยและก่อท่าน
อาจารย์ดร.เอกพลพงษ์พิกุลแต่เจ้านี่ได้อู้กันนะก็ได้เพิ่มเติมที่เจ้าวาดแหมแสนเนาะเปิดไม่มาได้อู้ท่านดร.เอกพลประเคนจุดที่2อนุโมทนาขอบคุณเนอะถือว่าการทำบุญครั้งนี้ยังบ่ปลดหนี้เนอะช่วยการทำกฐินว่าปลดหนี้แน่นอนนะในโอกาสวันนี้ขอเมตตาหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยได้เมตตากล่าวสมโภชนิยกถาพบปะกับคณะศรัทธาคณะสงฆ์วัดสันกยอมในโอกาสวันนี้ราธนานิมนต์ครับโอกาสกับคณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีโยมแม่ชีเป็นต้นและสถานาบุญทั้งหลายวันนี้อาตมาได้ถือโอกาสมาร่วมงานเพราะวันพุธนี้จะต้องไปโรงพยาบาลไปฟอกไตขอตั้งแพร่ว่าจะมาประทานเป็นอนุญาตเธอก็ขอให้มาวันแต่งวันดับวันแห่พระบรมสารีริกธาตุมาก็เป็นโอกาสอันดีที่พระบรมสารีริกธาตุมาถึงวัดเราโดยสวัสดิภาพพระบรมสารีริกธาตุนี่บ่ใช่มีของง่ายๆเป็นของหายากคนไหนจะมีสักองค์หนึ่งมันไหวมันสาเปิ้นอาจจะมีถึงเก้าดวงแตกเป็นสิ่งเป็นเสียงถึง9 ดวงได้ดังนั้นก็ขอสถานาบุญทั้งหลายมันมากราบมาไหว้เป็นสิริมงคลสารีริกธาตุนี่ก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองกระดูกของพระพุทธเจ้าถ้าไปบรรจุในพระธาตุเพิ่นก็อ้องว่าพระธาตุแต่พระธาตุนี่มีหลายอย่างหนึ่งพระธาตุของพระพุทธเจ้า2บริโภคคือบริโภคเจดีย์ก็คือเอาเครื่องอัฐบริขารของพระพุทธเจ้าของพระภิกษุสามเณรที่มันเก่าคำค่าไปบรรจุในพระธาตุนั้น3อุเทศกตเจดีย์ที่มีพระเครื่องพระเจ้าพระอันใดก็ตามมาไปบรรจุหันดังพระธาตุมันมีหลายพระธาตุถ้าเป็นพระบรมพระธาตุเจดีย์คือที่บรรจุของพระพุทธเจ้ากระดูกของพระพุทธเจ้าดังนั้นวันนี้เรามีการต้อนรับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาบรรจุไว้ในพระเกศของพระพุทธรูปองค์นี้ในวันพุธนี้อาตมาก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะศรัทธาวัดสันกยอมเอาผู้คนได้มีพระธาตุบรรจุไว้ในพระเกศคือปนเสียรของพระพุทธเจ้าของพระพุทธรูปก็เป็นที่ไหว้ที่กราบที่ไหว้ของศรัทธานาบุญทั้งหลายโดยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาคุ้มครองปกป้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพื่อได้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้อยู่เจริญยิ่งขึ้นไปจริงเถิดสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนะระโสยถามณิโชติละโสยถา พิติโย วิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ เทกายุโกภวะอภิวาท ทานาสิ เสเลสเนจังวุธาปัจจา ยิโนอา จัตตาโลธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธา ภาเว นัสสะมะธรรมานุภาเวนัสสะสัมฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ธัมม รัตนังสัมภรัตนังสัม นัง รัตนานังอานุภาเวนะ ลาสิติสหัสธรรมขันธา นุภา เวนะ ปิ ตาการตายานุภาเวนะ ชินาสา สาว วกานุภาเวนะ สาเพ เตโล กาสาเพ เต ยาสาเพเตตาลายาสาเพเตทุนนิมิตตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏฐโกธนาวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยาสวัฏฐโกภลวัฏฐโกวันนวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาทุกขโลกาปยาเวราโสกาสันตุจุปาตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธานังลาภังสุติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันจะโพกังวุติจะยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะทาสุตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสะทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะทาสุติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุกับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน ได้ทำจิตให้เป็นสมาธิสำเร็จเป็นภาวนาไมยต่อจากทานนามัยศีลไมยที่เราได้บำเพ็ญประพฤติไว้ณเบื้องต้นให้ครบบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นมือขวาทับมือซ้ายกำหนดลมหายใจเข้าออกตามสะดวกของสายผู้ใดที่ได้ปฏิบัติมาเรียนเชิญปฏิบัติได้ณบัดนี้
ครับขอบพระคุณครับ ขอแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับเจ้าภาพกฐินในปีนี้นะครับ ขออนุโมทนาล่วงหน้ากับท่านที่มีชื่อว่าอาทิตยารัตนาพรพิษและนะครับพระกรชัยนะครับพระกรไกรขันยอดนะครับบอกว่า7 หลักเข้าไปขึ้นไปนะครับจะได้ปลดหนี้นะครับในปีนี้สาธุสาธุสาธุท่านอาจารย์แก่นนำแผ่เมตตาเลยครับตั้งใจแผ่เมตตาเนอะนะครับพี่นานเฮามาน้ำเฮือนท่านแม่ชีนั่นเนอะนะครับเพราะว่าเปิ้นญาติประสะดวกนะครับมาของน้ำเฮือนแม่ชีกันนะครับอิตังทานากัมมังนิปปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจังอิตังศีลานิปปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจังอิตังนากัมมังนิปปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจังยังกินเจกุสัลลังกัตตพังกัมมังกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันตุพนโตเยเตวะอัสสมิงทาเนอธิกาตาธิกายุกังสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปริหะรันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตกาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพอายาตกาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพปิสาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพเทวาทุกขาปะโมจจันโตสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพพะสัมสามิจันตุโววันตามิพุทธังสัพพะเมโตสังฆัมมาตเมพันเตสัพพังเมโตสังฆัมมาตเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆัมมาตเมพันเตวันตาเมกโรอุปัชฌาสัพพังเมโตสังฆัมมาตเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆัมมาตเมพันเตอาราเมปัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆัมมาตเมพันเตวันตามิเจติยังทาเนโสปฏิทิตาสลิลตาโตมหาโพธิงพุทธรูปังสักกัลลังสัตานาคะโลเกพรหมโลเกจัมปูติเปลังกาติเปสลิลตาตุโยเกสาตาตุโยอะระหันตาตาตุโยตากุติงจตุราสีติสาหัสเสธรรมขันเทสเปสังปามอะหังวันตามิสัพพโสกราบกราบต่อไปหันหน้ามาตั้งหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเนอะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันทรายประธานสงฆ์ก้มหัวลงสักเล็กน้อยกล่าวคำวันตาน้อยพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมาธเมพันเตยังสามินาอนุโมเตตาพังสามินาปะตังปุญญังไมหังพังสาธุอนุโมทามิปุญญังโบอนุโมตามิอายุวันโนสุขังปะลังสาธุหลวงพ่อได้ประพรมน้ำมนต์สักหน่อยเนาะเอาท่านเลขาสมบูรณ์เนอะเป็นคนประพรมเมื่อคำมาเลขามาก็ขอนิมนต์เลขาเนอะนะครับมหาสมบูรณ์จะได้สมบูรณ์ตลอด
ขยมกำบาดเนออุ้มบาดอันนี้โมนะค ช รับ ยันโตโพธิยาโมเลสักขายานันนั นั น น ติ ติวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยัสสุจัยยะมังคะเล ปลาจิตตัง พลังเกสีเสปตาวิโปกะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานัง อะคัป ปั ปะ ต โต โตปโมทติสุนังคัตตังสุมังคัลลังสุปะปะตัง สุโอ สุขันโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปะทักขินังกายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปะทักขินัง ปะทักขินา นิกัตวานารพันธเถปะทักขิเนอำลาพระรัตนตรัยเนอะวัดผูกปะปะกันไหมอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกับในนามของท่านพระครูสถิตธุราธรนะครับพร้อมกับพระสงฆ์องค์เนนทุกตนทุกองค์เนอะและคณะศรัทธานะครับวัดสันขยอมกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูกุศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเขาแต้นหลวงนะครับประธานสงฆ์ที่ได้มาเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรในวันนี้อนุโมทนาสาธุการกับแม่ชีพจนาพรนะครับศรีวรพัฒน์จากสถานธรรมสุขสถานบ้านใจสถานตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนพร้อมกับญาติธรรมทีมงานทุกคนทุกท่านที่ได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุนะครับมาประดิษฐานไว้หน้าที่แห่งนี้อนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนอะนะครับท่านดร.นิตยาท่านดร.เอกพลนะครับพงษ์พิกุลแล้วก็ทำลายคนหลายท่านเนอะท่านสจ.ตัวเองครับใครจะพันทึกภาพเรียนเชิญเนอะบันทึกภาพวันพรุ่งนี้ท่านเป็นเจ้าภาพนะครับมาประเคนวันพรุ่งเนอะคุณป้ออยู่ซุกถึง2ท่านนี่นะแม่อยู่ซุกวันพรุ่งมาประเคนไม่รู้เนอะวันนี้มันแจ้งของเขาเที่ยววันพรุ่งก่อนนะครับถึงท่านสจ.ตัวเองนะครับวันพรุ่งก็มาแห่งใหม่มันเป็นการบังคับว่าสจ.ต้องมาวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนทุกท่านเนอะพี่น้องศรัทธาเฮาทุกคนเลยนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนอะวันพรุ่งมาปะกันใหม่นะครับแบบเต็มเนอะวันพรุ่งพระจุลเจ้า15รูปมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหริพูนชัยเป็นต้นเป็นประธานนะครับอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนทุกท่านเนอะนะครับเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพสังฆทานวันนี้อบอุ่นหัวใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดตังวัดก็ขอสุมาอภัยเทเนอร์นะครับวันพรุ่งนี้ปะกันไปครับขอบพระคุณครับอนุโมทนาสาธุเนอร์